นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้ตามกันต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพิ่มดีกรีความร้อนแรงขึ้นมานะฮะหลังจากที่ตอนนี้มีข่าวออกมาว่ามีการฝึกบินโดรนไม่ใช่ทหารฝึกกันเองนะครับแต่เป็นการเกณฑ์ชาวบ้านฝึกบินโดรนฮะเป็นฝูงเขาใช้คำว่าเป็นฝูงฮะนี่ครับฝึกแบบมืดฟ้ามัวดินนะฮะคุณผู้ชมครับเช้าก็ฝึกตอนเย็นก็ฝึกกลางคืนก็ฝึกให้ชาวบ้านบินโดรนอันนี้มันน่าสงสัยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้นี่เห็นไหมเห็นโดรนไหมฮะเนี่ยฮะเนี่ยที่นี่เนี่ยให้ชาวบ้านฝึกบินนะฮะเอ้าทำไมให้ชาวบ้านมาฝึกบินล่ะอันนี้คือการรบแบบใหม่โดยที่ไม่ต้องใช้คนแล้วใช่หรือไม่นอกเหนือจากนี้ครับยังมีฝึกปฏิบัติหลักสูตรสะเทินน้ำสะเทินบกฮะคุณผู้ชมครับลงลุยในน้ำด้วยนอกเหนือจากนี้ยังมีคลิปหลุดออกมามีการแฉว่าทางจีนเนี่ยแอบส่งยุทโธปกรณ์ขบวนใหญ่หนุนคลังแสงกัมพูชาครับขณะที่หน่วยข่าวกรองเปิดเผยข้อมูลลับนี่อันนี้น่าเป็นห่วงไหมครับเขาบอกกรมสัมพวุธของไทยได้มีการเช็คข่าวทางฝั่งเขมรได้ความว่าตอนนี้ทหารเขมรมีจรวด BM-21 อยู่ทั้งหมด 15,000 ลูกครับและกำลังจะหาเพิ่มจากประเทศจีนครับคุณผู้ชมอันนี้น่ากลัวนะครับถ้ามันเป็นจริงมันไปสวนทางกับวิกฤตเศรษฐกิจของบ้านเขายังไงก็ไม่รู้ซึ่งตอนนี้กำลังดิ่งเหวอยู่นะครับหลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยนี่คือเป็นการจัดฉากละครฉากใหญ่เพื่อที่จะปลุกกระแสชาตินิยมกลบความอดอยากของคนในประเทศใช่หรือไม่ทางด้านของทหารไทยเราก็ไม่ได้อยู่เฉยปรากฏการณ์3เหล่าทัพขยับครับคุณผู้ชมคณะเสนาธิการร่วมลงพื้นที่แนวชายแดนแต่ความพีคคือไปตรวจพบทหารกัมพูชาเข้ามาประชิดแนวรั้วสร้างบังเกอร์ห่างไปแค่20ไม่เกิน30 เมตรจากเราเฮ้ยอันนี้มันใกล้เกินไปแล้วนะ too close for comfort แล้วนะอันเนี้ยปิดท้ายที่ประเด็นร้อนระดับชาติครับกรณีแอร์สาวชาวไทยที่ถูกจับกุมที่ออสเตรเลียข้อหานำเข้าเฮโรอีนและมีครอบครองเฮโรอีนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้น้ำหนักรวมกันเกือบ2 กิโลกรัมแล้วนะฮะล่าสุดตำรวจออสเตรเลียและหน่วยความมั่นคงชายแดนร่วมประชุมกับปปส.ไทยครับเร่งขยายผลหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เพิ่มเติมโดยคาดว่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นภายในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้จะส่งสัญญาณอะไรถึงไทยเราต้องรับมืออย่างไรนะครับกรณียาเสพติดตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะแล้วมันเกี่ยวข้องกับกัมพูชาอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวจะเล่าอีกมุมหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลกับอาจารย์นะครับชิตตะวันนะขอต้อนรับก่อนเลยนะครับสุภาพสตรีนะครับจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับดรชิตตะวันชนะกุลครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีท่านหนึ่งครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมขอประเด็นนี้ก่อนท่านรังสีเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ไหมครับเอาขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหมภาพโดรนนะครับฝึกบินนะฮะคุณผู้ชมเอาภาพขึ้นมาผมเล่าให้ฟังอย่างนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมาจากฝั่งเพื่อนบ้านแสดงให้เห็นภาพการเกณฑ์ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนมาฝึกบินโดรนกับทหารกับสมาคมโดรนกัมพูชาและกองกำลังอารักขาฮุนเซนก็คือ BHQ คอยให้การสนับสนุนอยู่นะครับเขาบอกว่าซ้อมทั้งเวลากลางคืนซ้อมทั้งเวลากลางวันนะฮะนี่ไปดูคลิปกันนะฮะคุณผู้ชมทั้งนี้นะฮะการฝึกซ้อมดังกล่าวไม่ได้มาแค่10หรือ20ลำแต่มาพร้อมกันเนี่ยเขาบอกเป็นฝูงแมลงวันเลยนะฮะนี่มีการนับนะฮะกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าพบโดรนบินพร้อมกันถึงประมาณ50 กว่าลำเลยท่านรังสีฮะการที่เขาเอาโดรนมาฝึกให้กับชาวบ้านตามแนวชายแดนแบบนี้ยุทธวิธีแบบนี้มันอันตรายแค่ไหนและแน่นอนแหละคงไม่ใช่ฝึกให้ชาวบ้านเพื่ออะไรนะเพื่อบินเพื่อความบันเทิงหรือสันทนาการนะครับอันนี้น่าจะมีพุ่งเป้าในการปฏิบัติการอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ในยุคปัจจุบันโดรนมันกลายเป็นอาวุธสำคัญใช่ไหมฮะอย่างที่เขามีรบกันที่ตะวันออกกลางโดรนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่โอ้โหสร้างความเสียหายได้ยิ่งแบบนี้น่ากังวลมากน้อยแค่ไหนครับคือภาพอันนี้มันเป็นภาพเขาเรียกว่าการปฏิบัติการด้านจิตวิทยา
เพราะว่าไอ้โดรนทางวิธีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดรนเคมิกาเซ่หรือ ครั โด บ รนลาดตระเวนเนี่ย ครับ มันไม่ได้เป็นการบังคับแบบนี้ ไอ้นี่มันโดนของถมเราอะ โอ้โห อ้าว แหมท่านรังสีผู้จะเห็นภาพโดนของถม โดนของเล่นเนี่ย โอเค นะแต่โดนยุทธวิธีเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันเป็นตู้คอนโทรล อืม ใหญ่ เพราะว่ามันเดินทางด้วยระยะทางไกล ครับ นะครับแล้วก็ต้องมีความเร็วด้วย ฮะ นะเพราะว่าผมเคยเห็นไอ้โดรนพวกเนี้ยของจริงมาแล้วจากต่างประเทศแล้วก็แล้วก็ของเราเองอะนะ อือฮึ เพราะฉะนั้นไอ้โดรนแบบนี้เขาเรียกโดรนของถม อือฮึ เอาไว้สำหรับให้เด็กเล่น ฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการแบบด้านจิตวิทยาก็คือเอาง่ายๆอะทำแบบฮุนเซนน่ะ อืม เพราะว่าเขาคิดว่าคนไทยโง่ อือฮึ คือแบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ว่ากันไป ฝึกแบบนี้หมายถึงว่าโอเค จิตวิทยาให้ เขาเรียกไม่ได้การฝึกเขาเรียกว่าเอาคนเนี่ย เอามาเล่น มาเล่นโดรนแล้วก็ถ่ายรูป คราวนี้ถ้าประชาชนเราไม่รู้ก็นึกว่ามันเป็นโดรนสงครามจริงๆแล้วมันไม่ใช่ อือฮึ ก็โดรนตัวนี้ก็ซื้อเมืองจีนก็ตัวละ300 400อะไรเนี่ย โอ้โหท่านรังสีถ้าอย่างนี้ท่านคิดว่าเขาทำคลิปนี้เพื่อที่จะ ก็เพื่อที่จะ ปั่นกระแสบ้านเขาหรือว่า ไม่ เพื่อที่จะส่งสัญญาณให้เรา ก็คือปั่นให้คนไทยที่ข้อมูลน้อยอะกลัว โอเค ว่าก็เหมือนไอ้รถถังไอ้รุ่นปะการังเทียมอ่ะ ประการังเทียม เอานั่น รุ่ แหละ ไหน ผมไม่รู้ว่า T59D เออนั่นน่ะก็รุ่นปะการังเทียมนั่นแหละ ฮะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันน่ะใช่ไหม ไม่ต้องกังวลมากเหรอฮะ ไม่โดนจริงๆอ่ะคุณรู้ว่าที่ทิ้งระเบิดตัวเท่าโต๊ะเนี่ย อ๋อตัวใหญ่นะ ใช่ไอ้ชายเฮดโดนอ่ะผมเห็นของจริงมาแล้ว แล้วผมรู้ที่ผลิตด้วย แล้วผมไปดูของจริงมาแล้ว ฮะ ผมเพิ่งกลับมาเนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ไอ้โดนของถมแบบนี้ อันนี้ผมว่าเข้าใจว่าเขาน่าจะสื่อสารกับคนของในประเทศกันเองให้เห็นว่าเฮ้ยนี่เราแข่งขันในการฝึก แล้วคุณเข้าใจไหมโดรนนี่มันปล่อยกันจริงๆอ่ะมันต้องปล่อยจากฐาน คุณเห็นของอิหร่านนะ ที่มันฟู่ออกไปนะเออหรือไม่ก็วิ่งบนรันเวย์ ฮะ ถ้าเป็นของสหรัฐเนี่ยจะวิ่งบนรันเวย์ ใช่ลำใหญ่เลยอะ ที่เขาอยู่ในกาตาร์ไอ้นั่นก็เรียก UAV UAV ที่มีปีกอ่ะแต่ถ้าเป็นโดรนเนี่ยมันจะมี2 อย่างคือคุณปล่อยจากฐาน ครับ กับคุณปล่อยจากรันเวย์ ครับ แต่ไม่ใช่มาบินแบบนี้อ้อยอิงแบบนี้ไอ้นี่มันพวกโดนหิ่งห้อย อาจารย์ชิตตะวัน อันนี้เขากำลังสร้างเขาเรียกอะไรนะ สร้างภาพมาเพื่อให้หนึ่งแหละ ผมเข้าใจว่าน่าจะให้ประเทศของคนเขาเองให้เห็นว่านี่ไงเห็นว่าเรามีการฝึกนะ BHQ คอยอยู่ข้างหลัง ไม่ทินเข้าใจมาผมเห็นภาพโดรนนี้ ผมเห็นภาพที่มันเอารถถังเนี่ยเป็นฐานยิงเนี่ย ฮะ ผมเป็นจีนผมร้องไห้เลย ทำไม ก็มันขุดหลุมฝังตัวเอง คุณเข้าใจป่ะรถถังเนี่ยมันเป็นอาวุธเผด็จการลบ อืม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Crown of the King อือฮึ ก็คือมงกุฎของกษัตริย์ อือฮึอือฮึ ฉายา อือฮึ มันมีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ ครับ มีความรุนแรงในการยิง ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีมันเอาขุดหลุมแล้วก็รถถังมาตั้ง แล้วทำเป็นฐานยิงแบบปืนใหญ่ผมว่ามันบ้าไหมก็แสดงว่าคุณเซนเนี่ยมันก็เป็นทหารโจรเขมรแดงจริง ๆ ที่มันไม่รู้เรื่องยุทธวิธีลบในแบบ และยิ่งไอ้พวกโดนพวกนี้มัน AI อ่ะมันเทคโนโลยีเป็นไฮเทคโนโลยี ฮะ คุณเซนมันก็ไม่รู้เรื่องมันก็บอกให้มึงไปเอาโดนของถมเมืองไทยอ่ะ อ่า มาโชว์ไอ้คนไทย อ่า ก็มีแค่นั้นแหละ ไอ้โดนจริงๆไอ้ชายเฮดโดนไอ้พวกโดนล่อง คนละอย่างเลย โอ้โหคนละเรื่องอัน โอ นี้ เค เลย อาจารย์ทิตวันมีความคิดเห็นยังไงในประเด็นนี้ในการที่ผมกำลังจะสื่อว่าไอ้นี่มันเป็นการสร้างภาพให้แน่นอนอะให้คนในประเทศเขาเองด้วย ให้กับเราเองด้วย แต่ภาพออกมาแบบนี้คือมันเป็นความพยายามในการที่จะกลบอะไรบางอย่างในบ้านเขาหรือเปล่าอาจารย์ เริ่มต้นต้องบอกว่าเห็นด้วยกับท่านพลเอกรังสีนะคะว่าที่เขาเอามีข่าวรายวันเลย บินโดรนให้ชาวบ้านมาโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เป็นการทำการในเชิงจิตวิทยา ครับ ก็คือเหมือนให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เขมรเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วประเทศไทยทหารไทยจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็สองเนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องชาตินิยม เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเมื่อปี 2546 ตอนที่คนกัมพูชาเนี่ยเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ ครับ อันนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องชาตินิยม เพื่อ ครับ ต้องการสร้างฐานคะแนนเสียงของฮุนเซนตรงๆ รวมถึงนักการเมืองไทยด้วย ที่รีบเอาฮอเนี่ยบินไปรับคนไทยในกรุงพนมเปญกลับมา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็แน่นอนว่าเป็นการสร้างความรู้สึกให้ประชาชนชาวเขมรเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องเริ่มจัดการกับประเทศไทยแล้วนะ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยจะจัดการแน่นอน คนกัมพูชาไม่ต้องวิตกกังวล แล้วมันก็จะทำให้ความ popularity ของฮุนเซนเนี่ยตอนนี้ที่มันดรอปลงมากๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่ตรงนี้ทาง
กองทัพไทยเนี่ยไม่ประมาทอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเขามีข่าวมารายวันทางกองทัพก็ต้องดูอยู่แล้วล่ะว่าอันนี้มันข่าวปลอมข่าวลวงหรือไม่อย่างไร แต่ประเด็นเรื่อง BM21อาจารย์อยากพูดตรงนี้นิดนึงเพราะว่าได้ทราบจากทหารหน้าแนวที่ทำการรบรอบ1แล้วก็รอบที่2มา BM21 ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะก่อนเดี๋ยวเราไปประเด็นนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือว่ามีโพสต์ Thai Armed Force ใช่ไหมเอาขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งข้อมูลนี้นะฮะเขาบอกว่าทางด้านของกัมพูชามีลูกระเบิด BM21 แต่ทั้งหมด 15,000 ลูกแล้วนะครับนี่คือหน่วยข่าวกรองแล้ว Thai Armed Force เอามาโพสต์แบบนี้บอกว่ากรมสัมพวุธของไทยมีการเช็คข่าวกับเขมรนะฮะคุณผู้ชมฝั่งเขมรเนี่ยปรากฏว่าไปเจอเขาบอกว่านี่นะข้อมูลนี่แหละครับ BM21 15,000 ลูกและกำลังหาเพิ่มจากจีนเชิญฮะArmy Armed Force นะฮะโอเคฮะ ค่ะก็หนึ่งก็คือไอเนี่ยลูกระเบิดของเขาเนี่ย ฮะ มีเยอะจริง ครับ อันนี้คือตั้งแต่รอบ1แล้วก็รอบ2คือทหารไทยหน้าแนวเนี่ยที่อยู่หน้าแนวทำการรบเขาบอกเลยโหยเขายิงมาไม่อั้นเลยนะอาจารย์ ครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ โอ้ ในขณะที่กรณีของประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังมีการประหยัดระเบิดที่จะยิงไปสู่กัมพูชาอยู่นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แต่ก็ไม่น่ากังวลหรอกเข้าใจว่าทางกองทัพเขามีวิธีการที่จะรับมืออยู่แล้ว แต่คราวนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเขามีลูกระเบิดค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่าก็ต้องประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นแหล่งสแกมเมอร์และแม้ประเทศไทยเนี่ยจะมีการปิดด่านในเชิงนิตินัยแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าในเชิงพฤตินัย ปิดได้หมดจริงหรือเปล่า ในทางปฏิบัติน่ะปิดหรือไม่ปิดอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีแหล่งเงินไม่ว่าจะจากเรื่องสแกมเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้าไปทางรัฐบาลกัมพูชาพอเขามีเงินทุนเขาก็สามารถเอาไปซื้อในตลาดมืดนะคะแต่ว่าคราวนี้ในกรณีของรัฐบาลจีนเนี่ยตรงนี้อาจารย์ก็ยังมองว่าเวลาเราเนี่ยได้ยินข่าวอะไร เนื่องจากว่ามันก็กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันต้องฟังหูไว้หู ครับ เพราะว่าถ้าในหลายกรณีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้แล้วว่าบางทีเนี่ยประชาชนพอได้ยินทั้งชาวโลกนะไม่ใช่เฉพาะชาวไทยพอได้ยินข่าวบางข่าวเนี่ยเราก็จะเชื่อเลยเช่นในกรณีของประเทศอิรัก ซึ่งมันเคยมีการสร้างกระแสในอดีตบอกว่าเฮ้ยซัดดัมฮุสเซนเนี่ยเป็นมหาปีศาจมีอาวุธนิวเคลียร์จะทำลายล้างโลก แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอกองกำลังนาโต้บุกเข้าไปในอิรัก ไม่เจอเลย ฆ่าซัดดัมฮุสเซนเสร็จท้ายสุดเจอแต่บ่อน้ำมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออาจารย์ก็ยังมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องฟังหูไว้หูนะคะเพราะว่าตามข้อเท็จจริงเนี่ยรัฐบาลจีนไม่ได้ชอบฮุนเซนโอเคเขามีผลประโยชน์อยู่ในประเทศกัมพูชา แต่เขาไม่ได้ชอบฮุนเซนอันนี้พิจารณามาจากหลายเรื่องก็คืออย่างตอนปลายปีที่แล้วนะคะข่าวจากทางการจีนเนี่ยชี้ชัดว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยบอกฮุนเซนเลยนะคะว่าถ้าอยู่เนี่ยไม่จัดการเรื่องสแกมเมอร์แล้วก็เรื่องอื่นๆยาเสพติดที่มันทำให้ชีวิตของคนจีนเนี่ยต้องมีปัญหาทางการจีนจะตัดหางปล่อยวัดฮุนเซนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้โอเคเขาก็ ครับ มีความสัมพันธ์กันมา ครับ แต่ท้ายสุดยังไงก็ยังเชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะให้แบบเต็มร้อยนะคะกับประเทศกัมพูชาค่ะ แต่15,000 ลูกนี่มีโอกาสเป็นไปได้สูง อันนี้ ก่อ คิ น ด ที่ ว่า ผมจะไปถามท่านรังสี คิดว่าถ้าเกิดในความเห็นส่วนตัวคิดว่าไม่ได้มาจากทางการจีน แต่ถ้าเกิดในตลาดมืดเนี่ยเป็นไปได้ค่ะ ท่านรังสีคิดว่าไงครับเขาบอกว่าเนี่ยกรมสัมพวุธ ไม่คือ ป เบ ตรวจส นเยี่ยมเนี่ยเขมรมีแน่ ฮะ แต่15,000 ลูกผมว่าเกินจริงเขมรไม่มีตังค์ขนาดนั้น อืม มันถ้าผมจำไม่ผิดเบียร์ยี่เบ็ดเนี่ยชุดหนึ่งมัน 12 ท่อยิง อือฮึ รถหนึ่งคัน อือฮึ12 ท่อยิง 12 ท่อยิงเนี่ยมันยิงเป็นชุดละ 6 ฮะ เพราะฉะนั้นนะถ้ามันมี 15,000 ลูกจริงแสดงว่ามันมีประมาณ100กว่าชุดยิงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ถึง แต่มีแน่เพราะมันยิงกับเรามาหลายรอบแล้ว ฮะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคุณต้องยอมรับว่าตอนเนี้ยมันมี I.O. ปั่นอยู่ตลอดเวลา ฮะ นะครับ คุณสังเกตไหมว่าทำไมกองทัพไทยไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้เลยไม่เคยโชว์โดรนไม่เคยโชว์รถถัง ไม่เคยโช เขา ว์ ไม่ต้องการให้ข้าศึกรู้ว่าเรา ไม่ใช่เราเหนือกับมันไง อ๋อ ทำไมเราต้องโชว์สมมติว่าคุณเหนือกับคู่แข่งคุณต้องมาคุยโวไงไอ้คนที่ดิ้นมาก ๆ ได้ไปฮุนเซนเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีจริง อืม แล้วมันกำลังตัดสินใจอย่างหนักเพราะอะไรมันถูกจีนเรียกไปปรับทัศนคติอะ อืม นี่มันไปกับเตียบันเนี่ยคุณรู้เปล่าว่าจีนนะเขาสั่งให้มันเอาเตียบันไปด้วย มันนะไม่อยากเอาเตียบันไปหรอก รอบนี้นะฮะ ที่มันเพิ่งไปโดนอบรมมา ที่ เนี่ยโดนจีนอบรมมาเนี่ย ครับ แล้วจีนเนี่ยเขาเรียกคุณมาเน็ตไปอีกแล้วคุณรู้ป่ะกลางเดือนหน้า อ๋อเหรอฮะไปอีกรอบ คุณแปลกไหมว่าทำไม
จีนเรียกฮุนเซนแล้วไม่เอาไอ้ฮุนมาเน็ตไปด้วย อืม เพราะว่า แยกไป อะไรว่าตอนนี้คุณมาเน็ตฮุนเซนเนี่ยมันก็แตกกันคนละแนวความคิดคุณรู้ป่ะฮุนเซนเนี่ย พ่อกับลูกนี่นะฮะ เอาแน่นอนคุณว่าพ่อกับลูกทะเลาะกันไม่ได้อะคุณใครทะเลาะกับพ่อคุณนะถูกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปล แต่ ก มาทะเลาะกันแต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกัน เอา พ่ นี้ อลูกอ่ะ คุณทำใจเป็นคุณมาเน็ตส่งไปเรียนเวสต์พอยต์ ฮะ มันไปเจอกับการศิวิไลของประเทศมหาอำนาจ ฮะ แต่มันต้องมาปกครองประเทศเขมรแบบฮุนเซนคุณว่ามันรับได้ ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่อ่ะ อืม คุณมาเน็ตก็เหมือนกัน อืม วันนี้มันก็เริ่มขัดแย้งกับพ่อมันหลายเรื่องคุณต้องเข้าใจคำนี้นะ โอเค คุณเห็นไหมหัวมันงอกคืนเดียวเพราะมันคิดหนัก เออ ว่าไอ้หาแล้วกูไปเรียนเวสต์พอยต์มากูไม่ได้ใช้เลย เออ สุดท้ายใช้ยุทธวิธีเขมรแดง ฮะ วางกับระเบิดผิดออตตาวาแล้วก็บังคับให้มันไปขอเงินออตตาวาคุณเห็นไหมว่าคุณมาเน็ตจะบินออกนอกตลอด คือให้คุณมาเน็ตไปออกหน้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วไปขอเงินออตตาวาไปขอนู่นขอนี่ขอนี่ฮุนเซนนั่งจัดการแต่วันนี้ฮุนเซนเนี่ยออกมาเล่นเองเต้นแรงเต้นกาเองเดินก็จะไม่ไหว เพราะอะไร อืม เพราะว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วไง อืม ฮุนเซนมันถึงออกมาเต้นเองคุณต้องมองแบบนี้นะครับ ความขัดแย้งระหว่างตระกูลคุณกับตระกูลเตียเนี่ยมีมานาน ฮะ คุณรู้เปล่าว่าน้องเตียบาน ฮะ หรือแม้กระทั่งเตียเซฮาเนี่ย ครับ ถูกถอดออกจากการคุมกำลังทั้งหมด อืม เอามาแขวนไม่เฉย อืม ๆแล้ววันนี้เนี่ยการที่จีนเนี่ยบอกให้เอาเตียบานไปด้วยเพราะจีนต้องการส่งซิกให้กับฮุนเซนเห็นว่าเฮ้ยนี่นะ จะมาแทนมึงได้ตลอด การที่ โอเค จีนเอากษัตริย์สีหมุนี ครับ ไปรักษาโรคมะเร็งที่เมืองจีนเพราะอะไร ครับ เพราะว่าต้องการเอาไว้แล้วก็เซฟพระมหากษัตริย์ด้วย เพราะเสมุนีท่านไม่เกี่ยว อืม ท่านก็เป็นหุ่นเชิดของคุณเซนเหมือนกัน ครับ แต่จีนเตรียมเจ้าฟ้าจักรวรรดิไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นเลยคุณ คุณ ผู้ชม คุณอย่าลืมว่าจีนเนี่ยเขามหาอำนาจ ครับ เขามองฉากเขามองเนี่ยเขามองหมากหลายชั้น โอเค ทำไมเขาไปหาคิมจองอึมกลับมาถึงเรียกประเทศมาเต็มเลย เอาเราก็ไป เพราะอะไรคุณอย่าลืมนะ เราเซ็นสัญญาอินโดแปซิฟิกปี ครับ 62 ครับ คุณมาเนี่ยเซ็นปี ครับ 69 จีนต้องการรู้ว่าถ้าเกิดเขาปะทะกับสหรัฐในภูมิภาคทะเลจีนใต้ อืม เอายังไง อืม การที่หวังอี้ขอไปกระบี่เนี่ย ฮะ คือหวังอี้บอกกูรู้นะว่ามึงเอาเครื่องบินสหรัฐมาเติมน้ำมันนี่ที่นี่แล้วไปทิ้งระเบิดที่อิหร่านคุณอย่าลืมว่าจีนเขาไม่โง่หรอกคราวนี้ ครับ มันอยู่ที่ว่าเราเอายังไงไง เราจะต้องประคองความเป็นกลางให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม เราไม่ใช่ แต่ เราไม่ใช่ประคองกันเป็นกลางทินสงครามครั้งนี้ไม่เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองคุณต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ โอเค สร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ ถูก สร้างยังไง เดี๋ยวให้ขอความรู้ท่าน ครั อา บ ศีเพิ่มเติมแต่ขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะจะมีประเด็นเรื่องของจีนเขาบอกมีข้อมูลว่าจีนแอบส่งอาวุธให้กับกัมพูชาเพิ่มเติมอีกนะครับในขณะเดียวกันเรารอคิวอยู่นะฮะว่าอาวุธที่เราสั่งไปกระสุนที่เราสั่งไปจากจีนทำไมยังไม่ได้สักทีนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคุณผู้ชมครับทางด้านของฮุนเซนก็ไปพบรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐของเวียดนามฮะ มีนัยยะอะไรหรือเปล่า ทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไร และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อ มีการฝึกสะเทินน้ำสะเทินบกของฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไปเถียงอยู่กับท่านพลเอกรังสีและอาจารย์ชิตตะวันนะฮะคุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงประเด็นเรื่องของคลังแสงของกัมพูชาก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้พูดถึง BM21 ที่มี 15,000 ลูกนะฮะคาดการณ์แต่ท่านพลเอกรังสีบอกว่าอาจจะไม่ถึงนะครับจริงๆเมื่อกี้ที่ท่านพลเอกรังสีคอนเฟิร์มกับผมอีกทีนึงว่าไอ้ BM21 เนี่ยมันไม่ใช่12ลำกล้องใช่ไหมท่านบอกว่าไอ้12ลำกล้องคือ PHL 03 นะพอดีผมจำผิด โอเค ไม่เป็นไร อันนี้แต่ประเด็นสำคัญตรงนี้ฮะประเด็นสำคัญตรงที่ว่า ถ้าเขามีคลังแสงเยอะขนาดนั้นจริงๆนะฮะแต่เศรษฐกิจของเขามันพังไม่ใช่เหรอครับเขาจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อของเติมของเยอะขนาดนี้หรือเป็นการรับบริจาค
อาจารย์วิเคราะห์ไงในประเด็นนี้ เขาคงไม่ใช่การรับบริจาคนะคะ เพราะว่าคนเขมรก็ไม่ได้มีเงินที่จะไปบริจาคอะไรให้เขา ฮะ ต่อให้เขาจะพยายามสร้างภาพก็ตาม แต่คราวนี้อยากเพิ่มเติมที่เมื่อกี้ท่านพลเอกรังสีได้พูดเล็กน้อยนะคะเพราะว่าก็มีคนเนี่ยถามอาจารย์มาเยอะหลังจากที่ไปออกรายการว่าเฮ้ยอาจารย์ยืนข้างใครอ่ะสหรัฐอเมริกาหรือว่ารัสเซียหรือว่าจีน เพราะทั้ง 3 ประเทศตอนนี้กำลังสนับสนุนกัมพูชาให้มาลบกับประเทศไทยไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยก็ต้องตอบนะคะว่าชอบทั้ง 3 ประเทศค่ะทำไมถึงชอบทั้ง 3 ประเทศก็เพราะว่าทั้ง 3 ประเทศเนี่ยไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงรัฐบาลของเขามองที่ผลประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นหลักเสมอซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยรัฐบาลของประเทศไทยจะต้องเรียนแบบประเทศเหล่านั้นนะคะว่าการที่เราจะตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องดูที่ผลประโยชน์ของชาติเราเป็นหลักคราวนี้เมื่อพูดถึงประเทศจีนถามว่าคนก็บอกทำไมตอนนี้เขาถึงมาสนับสนุนกัมพูชาในบอกเป็นมหามิตรกับประเทศไทยมันก็ต้องดูอย่างนี้ก่อนค่ะก่อนที่จะมองว่าเขาเป็นมหามิตรกับประเทศเราหรือเปล่าเนี่ยแล้วเราเป็นมหามิตรกับเขาหรือไม่ก็ต้องตอบในข้อเท็จจริงที่ผ่านมาว่ามันมีการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลในอดีตในลักษณะที่ทำให้ทางการของประเทศจีนอาจจะมองว่าประเทศไทยทำไมทำอย่างนี้กับประเทศจีนเป็นต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เลยมองว่าแต่ถ้าเกิดเราดูตามข้อเท็จจริงเนื่องจากว่าเป็นอาจารย์สอนเศรษฐศาสตร์เรื่องการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศเนี่ยเราจะพบว่าทางการของประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้สนับสนุนการรุกรานประเทศอื่นดูจากยังไงก็คือถ้าข้อมูลล่าสุดของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการใช้งบประมาณด้านการทหารอยู่ที่ประมาณ954 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่จีนอยู่ที่ประมาณ300 พันล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีงบ 3 เท่าเลยของการทหารเนี่ยมากกว่าของจีนถึง3 เท่าคราวนี้มันดูเรื่องการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์บ้างของสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมาเก็ตแชร์อยู่ที่ประมาณ42%ของการส่งออกอาวุธของประเทศต่างๆทั่วโลกในขณะที่จีนอยู่ลำดับที่8ครับแค่ 2% เท่านั้นห่างกันถึง 40% โอ้โหจากอันดับ1กันไปอันดับ1ป่ะอันดับ1สหรัฐอเมริกา 42% อันดับ2ฝรั่งเศส3อิสราเอล4เกาหลีใต้แล้วก็ค่อยมาจีนที่อันดับที่8 2%เองอะ2%มาเก็ตแชร์ 2% เองใช่โอ้โหมันต่างกันเยอะนะจากอันดับ1อันดับ8อะแต่ว่าคราวนี้ทำไมเขาถึงต้องมีการเพิ่มพัฒนาเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อสร้างสัญญานุภาพทางการทหารเราก็ต้องยอมรับว่าจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยจีนไม่ได้ไปรุกรานประเทศอื่นก่อนแต่มักมีประเทศอื่นมารุกรานประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นกรณีของสงครามฟินหรือกรณีกับประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งท่านก็บอกว่าต้องมีการลงทุนเพื่อพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และไม่ใช่เป็นการยืมมือคนอื่นหรือก็คือใช้ลมหายใจของคนอื่นใช่ไหมคะตอนนี้จีนก็เลยมีบริษัทอาวุธติดท็อป 10 ของโลกแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่การส่งออกอาวุธท็อป 5 ก็ยังเป็นของสหรัฐอเมริกาอยู่ดีบริษัทค้าอาวุธไม่ว่าจะเป็น Lockheed Martin RTX Northrop Grumman เพราะฉะนั้นตรงนี้เริ่มต้นเราก็ต้องทราบข้อเท็จจริงก่อนว่าจีนเขาไม่ได้สนับสนุนให้ประเทศใดมารุกรานประเทศใดเพราะเขาสนใจเรื่องการค้าเขาสนใจเรื่องการค้าเพื่อให้เศรษฐกิจเขาดีถ้ามันรบกันบ่อยเนี่ยยังไงมันก็สะดุดหมดแล้วเขาไม่ได้สนใจว่าอยากขายอาวุธให้กับประเทศไหนแต่เขามีข่าวบอกนี่ไงว่าจีนแอบส่งอาวุธให้กับกัมพูชานะทางเพจ Facebook Army Military Force สำรองรายงานว่าจีนยังคงแอบส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกัมพูชาอย่างต่อเนื่องโดยมีการขนจากเรือบรรทุกสินค้าที่ท่าเรือศรีหนุวิวและลำเลียงต่อด้วยขบวนรถไฟและนำไปไว้ที่กองบัญชาการทหารปืนใหญ่ในอำเภอสำโรงธงนะอยู่ที่จังหวัดกำปงสปือก่อนจะกระจายส่งต่อไปที่พื้นที่ชายแดนซึ่งทางจีนเคยอ้างนะครับบอกเป็นคำสั่งซื้อเดิมที่ค้างชำระจากอดีตนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากไทยใช่หรือไม่แอดมินเพจระบุอีกด้วยนะครับบอกว่าคลิปรถไฟขนอาวุธนี้นะฮะเนี่ยตนเองได้มาจากเทเลกราฟของชาวกัมพูชาแคปชั่นบอกว่ารัฐบาลกำลังขนส่งของบางอย่างที่ยอมไม่เปิดเผยนี่ที่ไม่ยอมเปิดเผยใช่ไหมนะฮะเนี่ยฮะโทษทีครับพอดีแปลมาจากแคปชั่นนี่เป็นภาษาอะไรฮะกัมพูชาป่ะโอเคครับนี่แหละครับกลับกลายเป็นว่าพอโพสต์เป็ดปุ๊บภายใน15 นาทีเขาลบทิ้งเลยมันยิ่งดูน่าสงสัยหรือเปล่าว่าตกลงจีนมีการส่งอาวุธอย่างนี้ให้หรือเปล่าคือมองว่าการที่มีข้อมูลอย่างนี้หลุดออกมาก็ดีมันก็จะทำให้ฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยก็ต้องตรวจสอบ
เพื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะได้รับมือได้นะคะ อันนี้คือประเด็นแรกคือฝ่ายความมั่นคงเนี่ยปล่อยผ่านไม่ได้ ต้องตรวจสอบเพื่อเราจะได้มีข้อมูลในการที่เราจะทำการรบ แล้วก็ให้ชนะถ้ามันต้องรบกันจริงๆก็ต้องชนะกัมพูชาไม่ใช่รบแล้วให้แพ้ แต่ประเด็นต่อมาก็คือก็อย่างที่ท่านพลเอกรังสีได้พูดมาค่ะก็ต้องระวังเรื่องการปั่นเรื่อง I.O. ด้วย เพราะว่าถ้าทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยรู้สึกว่าเกลียดประเทศจีน มันก็อาจจะมีผลในแง่ที่บางประเทศเนี่ยอาจจะอยากมาใช้ฐานทัพเรือในฝั่งอันดามันของประเทศไทยหรือไม่เช่นไรนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้คือก็ยังมองว่าเวลาเราฟังเนี่ยบางสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่มันอาจจะมีหลายชั้นค่ะก็คิดว่ายังไงก็ต้องฟังหูไว้หูค่ะ โอเคนิดเดียวก่อนที่ผมจะไปท่านพลเอกรังสีนะครับคราวเนี้ยถ้าเขาตุนของขนาดนี้ก็ต้องจ่ายตังค์ ใช่ เพราะเขา ค่ะ ผมเข้าใจว่าจากจีนเองก็ดีเขาก็ต้องจ่ายตังค์ถูกต้องไหมฮะ ค่ะ แต่ประเทศชาติตอนนี้เห็นว่าเศรษฐกิจแย่ขนาดนี้อาจารย์แต่เอาเงินไปทุ่มอาวุธยุทโธปกรณ์มันสมดุลมันเกิน คือจริงๆแล้วของรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยสนใจเรื่องการป้องกันประเทศ มากกว่า มากตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาเนี่ย โอเค เขาเพิ่มงบประมาณด้านการป้องกันประเทศเนี่ยอย่างก้าวกระโดด ตั้งแต่ที่เขารบกับประเทศไทยเมื่อปี 2554 เพราะว่าเขามีความหวังอยู่แล้วว่ายังไงเขาต้องรบกับประเทศไทย แล้วเขาอยากได้ดินแดนของประเทศไทยด้วย ถ้ามันพูดกันไม่รู้เรื่อง ยกหูคุยกับรัฐบาลไทยไม่รู้เรื่อง รบก็ต้องรบเพื่อสร้างความนิยมในประเทศกัมพูชาค่ะ ท่านพลเอกรังสีครับจีนแอบส่งอาวุธให้ประหลาดใจไหมฮะ ผมว่าอันนี้ไม่ได้แอบแล้วมันออกมาเป็นภาพแบบนี้ แต่อันนี้เอาแบบนี้ ฮะ GDP ของเราเนี่ยโตกับเขมรเนี่ย18 เท่า ของเราปีละ18 ล้านล้านเขมรมันปีละ1 ล้านล้าน ครับ ผมว่าถ้าอาวุธเราน้อยกับมันเราก็ต้องยอมมันน่ะซึ่งจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าเราไม่มากมันเยอะเขมรมันเป็นประเทศยากจนอ่ะเป็นประเทศที่น่าสงสารแล้วมันมีผู้นำบ้าบอคอแตกเนี่ยว่าเป็นเคราะห์กรรมของคนกัมพูชา คือวันนี้เราไม่มีอะไรมากอะเราเตรียมตัวปะทะกับมันรอบเนี้ย แต่เราออเดอร์อาวุธกระสุนจากจีนนะฮะเหมือนออเดอร์ทำไมยังไม่มาถึง ไม่เราไม่ได้ซื้อประเทศเดียว หลักการซื้ออาวุธของกองทัพไทยเนี่ยกระจายความเสี่ยง ครับ เพราะเรามีบทเรียนกับสหรัฐเมื่อปี 2519 พอสหรัฐถอนฐานทัพออกจากเวียดนาม เขาทิ้งเราเลย วันนั้นน่ะเราหน้ามืดเลย เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียนของเราว่าจากนี้ไปเราต้องซื้ออาวุธหลาย ๆ ประเทศ หลายก็ดูเนี่ย ทาง เครื่องบินเราอะมีทั้งของเกาหลี มีทั้ง อ่าฮะ ของสวีเดน มีทั้งของอเมริกา มีทั้งของจีน เรือเหมือนกัน เราก็ซื้อกองทัพบกก็เหมือนกัน เราซื้อคือเรากระจายความเสี่ยง ครับ เพราะคุณอย่าลืมว่าวันใดวันหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะลบกับพันธมิตรประเทศที่เราซื้ออาวุธหรือเปล่า อันนี้คือบทเรียนของเราไง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรอก เราไม่มีกระสุนจากจีนเราก็มีจากที่อื่น ครับ แล้วจริง ๆ กระสุนของเราเองเราก็ผลิตเองได้ ฮะ หลายอย่างแล้ว เราอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเราก้าวหน้าไปเยอะจรวดวิถีไกลเนี่ยเราก็มีแล้ว ก็โดยไอ้ DTI เนี่ยแหละ ครับ เราดำเนินการสร้างของเรา แล้วรัศมีไกลกว่า PS-03 ด้วย ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล คือวันนี้เนี่ยผมกังวลอยู่อย่างเดียวนั่นนะ คือ ถ้ากองทัพตัดสินใจลุกออกนอกประเทศเนี่ยรัฐบาลอย่าคัดค้าน กลัวจะไม่ลงรอยกันตรงนี้ ไม่ใช่ เพราะว่า ถ้าทหารบอกว่าเฮ้ย ไม่ จำเป็นจะต้องออกแต่รัฐบาลคัด ผม ค้าน เห็นใจนายก เพราะนายกต้องรับผิดชอบ เพราะนายกเป็นผู้นำสูงสุดคุณเข้าใจไหม เออ เพราะนั้นเนี่ยคือเหล่าทัพว่าผมเชื่อวันนี้เขาคิดในใจแล้วว่า ตกผลึกแล้วว่ารอบนี้ต้องลบแตกหักแล้วลุกออกนอกประเทศ แต่การลุกออกนอกประเทศเนี่ยคือการประกาศสงครามคุณเข้าใจปะ ครับ เพราะนั้นนายกเองในฐานะผู้นำสูงสุดต้องรับผิดชอบเนี่ย คุณผู้ชมครับ อันเนี้ยสิ่งที่ท่านพลเอกรังสีพูดนะครับ ก็มันมีกรณีของกองกำลังบุรพาได้ประกาศปิดเส้นทาง เข้าออกที่พื้นที่รอยต่อบริเวณบ้านหนองจานที่ผมรายงานจำได้ไหมครับ ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมครับทางด้านของ3เหล่าทัพขยับแล้วครับ โดยคณะเสนาธิการจากทั้ง3เหล่าทัพได้ลงพื้นที่ร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกนะฮะกองทัพเรือรวมถึงกองทัพอากาศครับ เดินทางไปประชุมร่วมกันที่กองกำลังบูรพานะที่จังหวัดสระแก้วก่อนที่จะลงพื้นที่ไปชายแดนบ้านหนองจานครับ เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานติดตามสถานการณ์ตรวจสอบความพร้อมของพื้นที่ในทุกมิติ อันนี้เป็นการส่งสัญญาณอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าแบบชัดเจนว่าพร้อมและอาจจะมีการ
ปะทะกันเกิดขึ้นใช่หรือไม่ผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับถกไปเถียงครับกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไปเถียงครับอยู่กับท่านพลเอกรังสีนะฮะและอาจารย์ชิตวรรณนะครับอันนี้ผมทวนสั้นๆนิดนึงนะครับ3เหล่าทัพนะฮะลงพื้นที่ไปนะครับจากสถานการณ์ความวุ่นวายปรากฏว่าล่าสุดความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่เรียกกันว่า3เหล่าทัพขยับโดยคณะเสนาธิการจากทั้ง3เหล่าทัพนะนำโดยท่านพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประภัตท่านเป็นเสนาธิการทหารบกนะครับรวมถึงท่านพลเรือเอกธาดาวุฒิทัศน์พิทักษ์กุลนะฮะท่านเป็นเสนาธิการทหารเรือและท่านพลอากาศเอกอนุรักษ์รมนรักษ์นะครับท่านเป็นเสนาธิการทหารอากาศนะฮะท่าน3ท่านกับคณะเดินทางไปร่วมประชุมกันที่กองกำลังบูรพาที่จังหวัดสระแก้วแล้วไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในทุกมิติไฮไลท์สำคัญของการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะฮะอาจารย์ทั้ง2ท่านครับอยู่ที่บริเวณด่านบึงตะกวนนะฮะเมื่อท่านพลเอกชัยพฤกษ์เสนาธิการทหารบกปีนรั้วของคาสิโนเพื่อตรวจการดูสถานการณ์ฝั่งตรงข้ามด้วยตัวเองนี่ท่านปีนขึ้นไปแล้วไปดูแล้วครับแต่สิ่งที่ท่านไปพบคืออะไรรู้ไหมฮะทหารแคนเบเดียกัมพูชาครับเข้ามาประชิดแนวรั้วและสร้างบังเกอร์ห่างออกไปเพียง20เต็มที่30เมตรครับมันเป็นระยะที่ใกล้เกินไปหรือเปล่าผิดจากข้อตกลงที่ควรจะเป็นเดี๋ยวถามทหารก่อนสั้นๆนิดนึงฮะท่านพลเอกรังสีปกติเวลาเขาตรึงกำลังเนี่ยมันตรึงกันใกล้ขนาดนี้เลย20เมตรเหมือนเนี่ยประตูศัตรูจนถึงตรงนี้เองนะใกล้ๆเลยนะก็มันมีเฉพาะไอ้ฮุนเซนที่มันทำแบบนี้โอเคเพราะว่าอาวุธสมัยนี้คุณก็รู้แล้วมันรุนแรงแค่ไหนถูกไหม ถ้ามันรักทหารมันไม่เอาทหารมันมาเป็นล่อเป้าเนี่ยนะครับคราวนี้แล้ว3เหล่าทัพลงแบบนี้มันส่งสัญญาณอะไรครับท่านครับคือเราต้องใช้คำว่าวันนี้เนี่ยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยส่งเขาเรียกว่าเสใหญ่ลงไปครับคือฝ่ายเสมันมีตั้งแต่ระดับกองพันกองพลกองทัพอันนี้ส่งระดับเสใหญ่ก็คือเป็นหัวหน้าของฝ่ายเสลงไปทั้ง3เหล่าก็หมายถึงว่าไปทำแผนสมบูรณ์ไปตรวจภูมิประเทศอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาทำแผนสมบูรณ์ก่อนที่จะให้ผู้บัญชาการทัพบกผู้บัญชาการเรือผู้บัญชาการตัดสินใจเหมือนเป็นไฟนอลเช็คงี้ถูกต้องไฟนอลเช็คปุ๊บถูกต้องแล้วทำรายงานขึ้นไปถูกต้องผู้ใหญ่ว่าไงว่างั้นอันนี้เขาเรียกว่าทางการเขาเรียกว่าเป็นข้อตกลงใจของฝ่ายเสนาธิการก่อนที่จะให้ผู้บัญชาอนุมัติแผนแสดงว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของการก็คือวันนี้แผนสมบูรณ์แล้วโอเคทุกเรื่องแล้วก็จะเป็นการลบ3มิติคือน้ำฟ้าฝั่งโอเคนี่ท่านพลเอกรังสีวิเคราะห์อย่างนี้อาจารย์ชิตวรรณลงพื้นที่และล่าสุดก็เพิ่งลงไปเหมือนกันถูกต้องไหมฮะได้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในพื้นที่บ้างไหมครับเอาเท่าที่เล่าได้นะครับน่าสนใจก็คือถ้าตอนนี้พวกทหารเขมรไม่ได้ปีนขึ้นมาแล้วไม่ได้ปีนขึ้นมาที่สันปะน้ำที่ตอนนี้ทหารไทยดูแลพื้นที่อยู่นะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นอดีตที่ผ่านมาใน1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะปีนขึ้นมาบ่อยอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือขอตรงนี้ก่อนกลัวจะลืมก็คือว่าแต่ว่าทหารไทยเนี่ยที่ตอนนี้ขุดคูเลตเพราะมันจะมีพื้นที่ที่อยู่ไกลกันดารติดกับเขมรมากๆซึ่งบางทีเราจะไม่ได้ยินข่าวในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกกับอาจารย์มาว่าเขาอยากได้ผ้าใบที่จะไปคุมคูเลตก็อันนี้ก็อยากจะเรียนไปที่กองทัพด้วยนะคะว่าคือควรมีการจัดสรรหรือว่าซื้อไปเลยเพื่อให้กับทหารคือจะให้ทหารไปหาซื้อเองมันก็ยากอันนี้ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยนะสำคัญไปถึงทหารเลยนะหรือไม่ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนนะคะอยากจะร่วมก็ส่งมาให้ทางคุณทินทางรายการถกไม่เถียงก็ได้เดี๋ยวอาจารย์เอาไปให้นะคะส่วนประเด็นที่2ก็คือว่าวันที่24 กรกฎาคมปีที่แล้วเรายังจำกันได้คือวันเริ่มต้นของการปะทะรอบแรกแล้วตอนนี้ก็เดือนกรกฎาคมแล้วมันก็มีสัญญาณหลายอย่างทั้งจากทางกัมพูชาและทั้งจากทางประเทศไทยว่าอาจจะมีการรบรอบที่3หรือรอบสุดท้ายเนี่ยในเร็ววันหรือไม่เช่นใดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่อยากเรียนตรงนี้ก็เมื่อกี้ถึงกองทัพแล้วก็ขอถึงกองทัพและทางรัฐบาลอีกนิดนึงนะคะก็คือว่าตอนนี้เราได้ยินข่าวจีนส่งรถถังโน่นนี่นั่นให้กัมพูชาแต่ต่อจะให้ส่งรถถังหรืออะไรมากมายเนี่ยถ้าไม่มีน้ำมันมันก็จบแต่ประเด็นตอนนี้ก็คือมันยังมีน้ำมันของประเทศไทยหลุดลอดไปยังประเทศกัมพูชาค่อนข้างเยอะ
นะคะซึ่งทางที่มันชัดเจนจริงๆ ไม่ใช่ทางเถื่อนเนี่ยก็คือการส่งน้ำมันของประเทศไทยไปยังประเทศลาวที่ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นี่ชี้เป้าเลยนะอาจารย์ชี้เป้าเลยนะเนี่ย แน่นอนค่ะเพราะว่าสถิติเดือนมีนาคมที่ผ่านมามันชี้ชัดแล้ว ว่ามีการเพิ่มขึ้นลาวเนี่ยเขาใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นถึง 44.4%น้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันสำเร็จรูป ซึ่งปกติแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คนลาวอยู่ดีๆจะใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นอะไรถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ 50%ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อที่ประชาชนแล้วก็ทหารหน้าแนวเขากังวลอยู่แล้วล่ะว่ามันมีน้ำมันของประเทศไทยหลุดไปยังประเทศกัมพูชา จากการส่งน้ำมันของไทยเนี่ยไปยังลาวที่ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหรือไม่คราวนี้หลายกรณีเนี่ยทางกองทัพมักจะบอกว่ามันเป็นยุทธวิธีแต่ถ้าเกิดเรื่องนี้จะอ้างยังไงดี เป็นยุทธวิธีมันไม่ใช่แล้วคือยังไงก็มองว่ายังไงด่านอำเภอสิรินธรเนี่ยด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีทางกองทัพจะต้องรีบปิดแล้วก็ให้ประเทศไทยเนี่ยส่งน้ำมันไปที่ประเทศลาวที่ด่านอื่นไม่ว่าจะเป็นด่านหนองคายที่ติดกับเมืองหลวงก็คือเวียงจันทร์ของประเทศลาวนะคะหรือด่านมุกดาหารที่ติดกับสวรรณเขตซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของประเทศลาวค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมันตรงนี้ให้ระวัง ใช่ค่ะเพราะว่าต่อให้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ดีแค่ไหนถ้าน้ำมันไม่มีไปต่อยากใช่สั้นๆนะท่านพลเอกรังสีคิดว่ามีการส่งน้ำมัน ไม่น้ำมันมันมีอยู่แล้ว โอเค มันมีเล็ดลอดทั้งทางบกและทางเรือ ฮะ ไม่ใช่ทางบกอย่างเดียวหรอกทางเรือก็ ชัด มี เจนอ่ะโอเคนะฮะคุณผู้ชมครับสแกน QR Code ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่ออนไลน์ของเรานะครับ YouTube ก็คือ Terror Digital นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงครับไปตอนนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับยังมีคลิปนี้ฮะคุณผู้ชมครับทหารเขมรทำท่าว่ามาขอน้ำจากทหารไทยพอได้น้ำไปเสร็จปุ๊บไปโพสต์แซะฮะคุณผู้ชมนี่เราจะมีเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้แล้วนะครับมาขอน้ำไอ้ความที่มีมนุษยธรรมความใจดีของเราเนี่ยให้ไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายมาแซะมาแขวะเรานะฮะนอกเหนือจากนี้ฮุนเซนไปพบกับรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของเวียดนามเมื่อวานนี้อันนี้สิครับต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าตกลงเนี่ยเดินสายสร้างพันธมิตรแล้วใช่หรือไม่สถานการณ์แย่มากขนาดนั้นในประเทศเขาเศรษฐกิจพังใช่หรือไม่ต่อกันในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณอาจารย์ชิตวรรณครับขอบคุณครับท่านรังสีเจอกันในออนไลน์ถกไปเถียงสวัสดีครับกลับเข้ามาครับถกไปเถียงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับทั้งสองท่านนะฮะท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับรวมถึงอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับดร.ชิตวรรณชนะกุลนะฮะอาจารย์ชิตวรรณท่านพลเอกรังสีเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้นะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เราจับสัญญาณบางอย่างได้ว่าการปะทะกันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือไม่นะครับแน่นอนแหละท่านพลเอกรังสีพูดเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเข้าอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแหละเพราะว่าเขาต้องการเปิดด่านมากที่สุดเพราะถ้าไม่เปิดด่านพังประเทศไปไม่รอดเพราะฉะนั้นอาจารย์ชิตวรรณในฐานะนักเศรษฐศาสตร์มองเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่ตอนนี้ก็ปิดตัวทยอยปิดตัวไปทุนจีนเทานะที่ถูกกวาดล้างนะครับจีนเทาจริงๆมันก็จะมีหลายเทาแหละไม่ใช่เฉพาะแค่จีนนะฮะถูกกวาดล้างคราวนี้เขาก็พยายามที่จะยั่วยุเราแซะเราหาเรื่องเราเป็นวันๆตอดเราไปเรื่อยๆเพื่อหวังว่าเราอาจจะมีโอกาสพลาดเพื่อที่จะให้มีความชอบธรรมในการที่เขาจะดึงเราสู่ความขัดแย้งปะทะกันและเข้าสู่ JBC อย่างที่ท่านรังสีพูดไปเศรษฐกิจเขาแย่ขนาดนั้นแต่เขายังพยายามที่จะลุกลานหรือมันแค่ทางเดียวที่รอดของเขาคือต้องลุกลานเราคือเริ่มต้นต้องเรียนว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยแย่มากแย่ยังไงก็จากที่เราทราบเนี่ยมีการปิดตัวลงของโรงงานนอกจากนั้นเนี่ยตั้งแต่กลางปีที่แล้วประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศฟรีซก็คือคว่ำบาตรนะคะไม่มีการทำ transaction ธุรกรรมทางการเงินใดๆเนี่ยแล้วก็มีการฟรีซเงินด้วยของบริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นฮุยวันกรุ๊ปแล้วก็บริษัทอื่นๆนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงินแล้วก็ออนไลน์สแกมเมอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของกัมพูชาแย่และอีกประเด็นหนึ่งก็คือของเราเนี่ยมันมีการปิดด่านกับกัมพูชามาตั้งแต่ก่อนเดือนกรกฎาคมที่จะมีการรบกันใช่ไหมคะแต่คราวนี้ปิดด่านแล้วเนี่ยทำไมเศรษฐกิจของกัมพูชาแย่ประเด็นแรกเนี่ยเราต้องดูว่าก่อนที่จะมีการปิดด่านเนี่ยผีพนันไทย
เข้าไปที่บ่อนของประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดอย่างที่น่าจะเคยคุยกับคุณทินไปแล้ว 31% ผีพนันไทย ผีพนันเวียดนาม 14% อ๋อมีผีพนันเวียดนามด้วย แล้วก็ผีพนันจีนแค่ 10% เท่านั้น อ่า คราวนี้ทำไมผีพนันไทยถึงไปเยอะหนึ่งก็คือมันก็อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องคนไทยหรือเปล่าระดับคนไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับบ่อนในประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะแล้วคราวนี้มันก็เลยทำให้มีการอำนวยความสะดวกคนไทยให้ไปเข้าบ่อนในกัมพูชาโดยง่าย พอรายได้ของเขาเนี่ยจากบ่อนมันสูง มันก็ส่งเป็นรายได้เข้ารัฐบาลกัมพูชาเยอะ ครับ คราวนี้บ่อนในกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้มีบ่อนเดียวพอมีบ่อนแล้วมันจะมีสแกมเมอร์พ่วงมา มีการค้ายาเสพติดพ่วงมา มีการค้าสัตว์ป่าพ่วงมา พูดง่ายๆคือคนเราเนี่ยถ้ามันทำความชั่วได้อย่างหนึ่งมันไม่จบที่อย่างเดียว มันจะทำหลายอย่างรวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้เข้ากระเป๋าฮุนเซนพวกเงินใต้โต๊ะมันก็เยอะมากเพราะเงินใต้โต๊ะเยอะมากเขาก็เอาไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาเข็นฆ่าทหารไทยใช่ไหมคะแต่คราวนี้พอเรามีการปิดด่านมันก็ทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยมันแย่ลงอย่างมากแต่ประเด็นก็คือเมื่อกี้คุณทินถามเอาแล้วเขาไปมีเงินโน่นนี่นั่นได้ไง มันก็จะไม่มีได้ยังไงอะคะก็เราปิดทางนิตินัยแต่ทางพฤตินัยเนี่ยมันยังมีการปล่อยให้ เดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์กำลังจะบอกว่ายังมีผีพนันข้ามไปเล่นนะฮะ คือโดยตาของตัวเองไม่เห็น แต่ได้ข่าวมาว่ามันมีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังฟังหูไว้หูไม่ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คิดว่ามีผีพนันไทยยังข้ามไปเล่นอยู่หรือเปล่าฝั่งนู้นเดี๋ยวจะถามท่านพลเอกรังสีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะต้องมีบ้าง ก็คือมันมีอยู่แล้วอย่างน้อยคนกัมพูชาแรงงานกัมพูชาที่ข้ามมาประเทศไทยได้เนี่ยที่เคยคุยกับคุณทินไปว่าจ่ายเงินหัวละ 7,000 บาท ให้ใครก็ไม่ทราบแต่ท้ายสุดก็เข้ามาในประเทศไทยได้ อันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอยู่แล้วที่มีผีพนันไทย หรือเราปิดด่านทำไมเราถึงปิดด่านก็คือเราต้องการให้กัมพูชาเนี่ยถ้าจะซื้อของจากประเทศไทยก็ต้องส่งไปทางไทยก็ต้องส่งไปทางเรือ หรือทางอากาศ ก็หมายความว่าต้นทุน แพงขึ้น มันก็ต้องแพงขึ้น เงินที่เขาจะมาใช้ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มันก็จะต่ำลงใช่ไหมคะแต่คราวนี้ถ้ามันปิดด่านไม่จริง ปิดด่านไม่เคร่งครัดมีการรับสวย มันก็ยังมีการส่งสินค้าของประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาทางบกหรือไม่เช่นไร มันก็ทำให้ท้ายที่สุดแล้วกัมพูชาก็ยังโอเค ใช้ได้ไม่แย่เกินไปเท่าไหร่นัก ยังไปต่อได้ หรือเปล่าใช่ค่ะมันก็เลยทำให้เมื่อกี้ที่คุณทินถามเอาทำไมเขายังมีเงินอยู่ล่ะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือถ้ามันยังมีการเปิดด่านในทางพฤตินัยบ้างเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการสแกมเมอร์เนี่ยที่จริงๆแล้วทางการจีนเขาก็บอกอยู่แล้วมันมีกระบวนการการค้ามนุษย์ เพื่อส่งคนไปยังรังสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยผ่านทางประเทศไทยคราวนี้กระบวนการสแกมเมอร์มันก็ยังต่อไปได้หรือไม่ซึ่งเราก็ได้ยินข่าวอยู่แล้วว่ามันยังมีคนไทยไปยังรังสแกมเมอร์ไปทำงานในประเทศกัมพูชาในบ่อนในที่สแกมเมอร์ใช่ไหมคะ ท่านพลเอกรังสีครับคงแก้เรื่องนี้ยากมากเลยนะ ไม่เดี๋ยวผมจะชำแหละให้ฟัง มัน ว่า มี รายได้กัมพูชามันมาอย่างไง จัดมาฮะ GDP ของกัมพูชาเนี่ย1 ล้านล้านบาท ครับ เป็นเงินที่ได้อบายมุกเนี่ย600,000 ล้านบาท เงินที่ได้จากบนโต๊ะเนี่ย400,000 ล้านบาทผมชำแหละมานะ600,000 ล้านบาทที่เป็นเงินอบายมุกเนี่ยก็คือรายได้จากบ่อนกับสแกมเมอร์ อันนี้เป็นตัวเลขของนักวิเคราะห์เศรษฐกิจระดับโลกเขาเจาะมา การที่เราปิดด่านตัดอินเทอร์เน็ตได้ อาจจะตัดไม่หมด การที่หลิวจงอี้มาปราบลังสแกมเมอร์ที่เสียวนุวิวจับไป175 กลุ่ม มันมี198 กวน จับไปได้175 มันทำให้เงินสแกมเมอร์เนี่ยมันหายไปจาก600,000 ล้านเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะหายไปประมาณ400,000 ล้านแวบไปกับตาจากอะไรเฉินจือถูกยึดอายัดทรัพย์ ครับ ไอ้เฉินจือคนเดียวเนี่ยถูกยึดใน5 ประเทศเนี่ยประมาณ1 ล้านล้านบาท จากออกยาก๊กอานลียงพัฒน์ไอ้กิมเล็กไอ้พวกนี้ไปอีกส่วนหนึ่ง เพราะนั้นฮุนเซนหายรายได้จากนี้ไปเยอะทำให้อะไรพรินซ์แบงค์ล้มฮุนวันเปของไอ้ฮุนโตหลานฮุนเซนล้มที่ออกมาประท้วงการตีกับตำรวจแพนด้าแบงค์ล้ม APB แบงค์ล้มอีกแบงค์หนึ่งกำลังจะตามมานี่คือสถาบันการเงินไปหมด เพราะเงินสแกมเมอร์ที่ถูกอายัดทำให้ขาดสภาพคล่องไอ้คนที่ฝากไว้มันต้องการตั้งคันมาเพื่อฟอกเงินสแกมเมอร์
แต่สุดท้ายโดนอายัดไปหมด ครับ อันนี้ภาคแรงงาน การที่ฮุนเซนมันอวดดี เอาคนกัมพูชาที่ทำงานในไทยกลับไป 950,000 คน คุณรู้ว่าคน 950,000 คนที่ทำงานในประเทศไทย ส่งเงินกลับบ้านปีละ 100,000 ล้าน นี่ถือว่าเป็น GDP ของกัมพูชาด้วย ในภาคของไอ้400,000 ล้านที่เป็นเงินบนโต๊ะ เราปิดด่านการท่องเที่ยว คุณอย่าลืมว่าการท่องเที่ยวจากไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ช่างเขาจะมากรุงเทพแล้วเข้าไปเขมรนักท่องเที่ยวไทยไปด้วยโรงแรม ร้านค้า ผับบาร์คาราโอเกะรถตู้ รถบัสร้านขายของชำร่วยทั้งหมด ระบบนิเวศทั้งหมดตรงนี้ พังหมด ภาคบริการ เราวัดจากอะไร สนามเตโชสนามบินเตโชล้าง จากนักท่องเที่ยวปีละ 550,000 เหลือ 45,000 ทีมว่าหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห เหลือหายไป 90% นะการที่วัตถุดิบเข้ายาก ครับ ที่ทูตญี่ปุ่นบอกไอ้คุณมาเน็ตว่าให้มาเจรจากับไทยให้เปิดด่าน ญี่ปุ่นยังเดือดร้อน แล้วมีรัฐมนตรีเราไปอ้างว่าญี่ปุ่นมาบีบเราจำได้ไหม โอเคการ นั่นแหละ ว่าให้เปิดด่าน อันนั้นอีกก็ทำให้การภาคอุตสาหกรรมปิดตัวส่วนหนึ่ง ย้ายฐานผลิตส่วนหนึ่ง ไอ้ที่อยู่ก็ลดชั่วโมงการทำงานจาก 8 ชั่วโมงเหลือ 4 ชั่วโมงตอนนี้ทำให้รายได้ของกัมพูชาจากเดือนละ 18,000 บาทเหลือ 9,000 บาท นี่คือสิ่งที่เขาเจออยู่นะตอนนี้ ภาคเกษตร หนัก ภาคเกษตรเราปิดด่าน โอเค ข้าวมะม่วงแก้ว มันสำปะหลังที่เป็นของหลักของเขาแล้วเขาขายตีตลาดเราออกมา ออกมาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ เข้ามาได้ก็น้อยมาก กองทัพมดเราไปนับไม่ได้ น้ำมัน ครับ แม้ว่าจะหลุดจากทางลาวไปบางส่วน ครับ คุณอย่าลืมนะ จากช่องแม็กไปลาวเนี่ยค่าขนส่งอีกเท่าไหร่ จากเรือที่อ้อมไปโดนจับบ้างหลุดบ้าง คุณรู้ว่าน้ำมันนอกพนมเปญเนี่ยไอ้ที่ปั๊มหลอดอะลิตรละ200 มันเลยทำให้อัตราเงินเฟ้อกัมพูชาพุ่งขึ้นทวีคูณ ครับ ฮุนเซนรอบนี้เนี่ยที่มันมาเล่นเองเห็นไหมเต้นแรงเต้นกาบทิ้งไอ้คุณมาเน็ตแล้วตอนนี้เพราะใช้ไม่ได้เรื่องเป็นเบี้ยที่ไม่มีประโยชน์ เป็นการดิ้นครั้งสุดท้ายของฮุนเซน เขาเลยต้องไปหารัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของเวียดนาม ไม่การที่ประธานาธิบดีของมาไอ้เวียดนามเพราะแก้หน้าเพราะอะไรเพราะนายกเราไปพบกับประธานาธิบดีเวียดนามจำได้ไหมเพราะว่าเวียดนามเนี่ยกำลังถมเกาะฟูกวกเพื่อปิดไอคลองฟูนันเตโชมันไง อ๋อเลยต้องไปหา เอาแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เวียดนามเริ่มทำแล้วเกาะฟูกวกเนี่ย ครับ ถมที่ ครับ เพราะเวียดนามบอกกูตัดมึงเลย ตัดทางออกทะเล นี่คือเหตุผล อ๋อ แล้วมันก็แก้หน้าด้วยว่าไอ้นายกไทยไปกูต้องไปมั่ง นี่อันนี้เสริมนิดนึงนะฮะเมื่อวานนี้เองนะฮะคุณเซนได้โพสต์ผ่าน Facebook ของตัวเขาเองนะครับ บอกว่าได้พบกับท่านพลเอกเลืองตามกวาง รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐของเวียดนาม ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมความมั่นคง 3 ฝ่าย มีกัมพูชา มีลาว มีเวียดนามนะครับคุณผู้ชม อันนี้จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา โดยในการประชุมครั้งนี้มีการหารือทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน 1. จุดยืนด้านความมั่นคง สร้างข้อตกลงห้ามใช้ดินแดนแทรกแซงกัน 2. กระชับความร่วมมือชายแดนร่วมมือกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาความมั่นคงของชายแดน และ 3. การร่วมมือกันต่อสู้กับข่าวปลอม ที่มุ่งทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เท่ากับว่าตอนนี้ฮุนเซนต้องเดินสายเองเกือบทุกเรื่องอายุก็ไม่น้อยแล้วนะครับสุขภาพเห็นก็บอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนั่นหมายความว่าเป็นการดิ้นรอบสุดท้ายที่อาจารย์อย่างที่ท่านพลเอกรังสีพูด ผมเล่าเรื่องนิดนึงเวียดนามเนี่ยก็เป็นพันธมิตรหลักกับรัสเซีย ครับ ไม่ใช่จีนนะครับ ลาวเป็นพันธมิตรหลักกับรัสเซีย ครับ แต่รัสเซียเป็นพันธมิตรหลักกับจีน คุณรู้ไหมว่ามีการซ้อมรบกันเนี่ย ครับ จีนรัสเซีย เวียดนามลาวเนี่ย ครับ 3 รอบแล้ว ครับ ทั้งปีแล้วก็ปีนี้ โอเค สิ่งที่ฮุนเซนโกลัวสุดคืออะไร คือ การที่จีนกับรัสเซียจะเอากำลังของลาวลุกเข้าเขมร ฮะ โดยมีเวียดนาม ฮะ แบ็กอัพ นั่นคือเขากลัว สิ่งที่ตอนนี้ฮุนเซนกลัวที่สุด เพราะว่าจีนเขาเสียเขมรไม่ได้ แต่เขาก็เสียไทยไม่ได้เหมือนกัน แล้วไทยมีความสำคัญมากกว่าเขมรในการต่อต้านยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของโดนัลด์ทรัมป์ โอเค
อาจารย์ชิตวันดู move ของฮุนเซนไปเจอพูดคุยกับเวียดนามหน่อยฮะวิเคราะห์เพิ่มเติมเลย คือเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่า ตอนเนี้ยไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่เอาประเทศกัมพูชา ฮะ นะคะไม่เอายังไงก็ดูจากสหรัฐอเมริกาที่เมื่อกี้ได้เรียนมาค่ะเขามีการฟรีซเงินนะคะแล้วเขาก็มีการแจกแจงรายละเอียดมาตั้งแต่ต้น ว่ารัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับออนไลน์สแกมเมอร์มีความน่าสงสัยที่จะเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มีการคุยกันในประเด็นนี้ นอกจากนี้สาธารณรัฐประชาชนจีนก็เช่นเดียวกันนะคะเขาได้มีการกดดันรัฐบาลของฮุนเซนเนี่ยมาตลอดว่าให้หนึ่งก็คือปราบเรื่องพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย ก็คือจริงๆอ่ะพนันออนไลน์ของในกัมพูชาเนี่ยมันเคยถูกกฎหมาย แต่ด้วยการกดดันของท่านประธานาธิบดีสินผิงก็ทำให้ในปี 2563 รัฐบาลฮุนเซนต้องยกเลิกพนันออนไลน์ถูกกฎหมายในประเทศกัมพูชา แล้วนอกจากนั้นไอ้เรื่องสแกมเมอร์ออนไลน์เนี่ยค่ะก็คือรัฐบาลของประเทศจีนเนี่ยก็กดดันให้ฮุนเซนเนี่ยจัดการปราบปรามมาตลอด ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าทุกประเทศเนี่ยเขารำคาญกัมพูชาเนี่ยอย่างมากรำคาญฮุนเซนอย่างมากเนี่ยตอนนี้ก็เลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยต้องไปประเทศนู้นประเทศนี้ เพื่อจะไปสร้างภาพว่าโอ้ยมีทุกประเทศเนี่ยกำลังยืนอยู่ข้างฉัน กระชับมิตร คือถ้าเกิดว่ามันกระชับอยู่แล้วมิตรน่ะมันไม่ต้องไปสร้างภาพเข้าใจไหมคะแต่การที่แบบไปแล้วทั้งที่คนเขาก็ไม่ได้อยากเจอเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคนอย่างฮุนเซนเนี่ยเป็นคนที่ทรยศทุกคนได้ทรยศยังไงแต่ก่อนในอดีตเนี่ยเคยอยู่กลุ่มเดียวกับพลพศเขมรแดงแต่พอเห็นพลพศดำเนินนโยบายผิดพลาดก็ถีบหัวพลพศส่งแล้วก็มากับเฮงสำรินพอมากับเฮงสำรินแต่ตัวเองอยากเป็นใหญ่ก็ดันเฮงสำรินลงเพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ครับ ใช่ไหมคะพอขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคู่กับเจ้ารณฤทธิ์ก็เป็นยังไงรัฐประหารซะเลยเพื่อจะเป็นได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวแล้วใครล่ะคะคือเขามีประวัติอยู่อะเป็นประวัติทรงเนี้ย แล้วทางจีนนะคะท่านประธานาธิบดีสินผิงทางสหรัฐอเมริกาก็มีประวัติพวกนี้หมดแล้วก็โอ้คนอย่างฮุนเซนเนี่ยใช้ไม่ได้คบไม่ได้ แล้วอย่างที่เราเคยคุยกันไปว่าตอนรอบหนึ่งทั้งที่จีนเนี่ยท่านประธานาธิบดีสินผิงฮุนเซนมาตลอดแต่เป็นไงคะฮุนเซนก็ไปบอกว่าอยากให้โดนัลด์ทรัมป์ได้รางวัลโนเบลพีซไพรส์โอ้เรื่องแบบนี้ขนาดเราเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เราก็ยังรู้เลยว่าคนอย่างฮุนเซนเป็นยังไงท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหรือทางโดนัลด์ทรัมป์เขาจำไม่ลืมหรอกค่ะว่าคนอย่างฮุนเซนเนี่ยเป็นนกสองหัวเพราะฉะนั้นต่อให้ตอนนี้เขายังพูดด้วยหรือแม้กระทั่งเวียดนามก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะก็คือตอนที่รบเขมร3 ฝ่ายก็คือเฮงสำรินกับฮุนเซนเนี่ยเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามกับสหภาพโซเวียตแต่หลังจากนั้นก็เป็นไงคะไปดีกว่าไปซบกับจีนดีไหมเพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าฮุนเซนเป็นกะล่อนคบไม่ได้เพราะฉะนั้นต่อให้ตอนนี้ไปเขาก็คือคนมันไปหามันก็ต้องจับมือเป็นเรื่องธรรมดาเป็นมารยาททางการทูตใช่ไหมฮะค่ะคนทรงฮุนแต่ประเด็นก็คืออาจารย์อยากเรียนอย่างนี้ค่ะว่าฮุนเซนเขาเป็นยังไงน่ะเดี๋ยวเขาสะดุดขาตัวเองมันก็เรื่องของเขาแต่ประเทศไทยของเราอย่าสะดุดขาตัวเองเป็นพอนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยยังไม่ขอเรียนเพิ่มนิดนึงทำไมอาจารย์ถึงเสนอว่าต้องมีการปิดด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีในการส่งน้ำมันของไทยไปยังประเทศลาวก็เพราะว่าจากด่านนั้นไปยังจังหวัดพระวิหารของประเทศกัมพูชาเนี่ยใช้เวลาเพียง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นก็หมายความว่าต้นทุนค่าขนส่งเนี่ยมันต่ำมากๆในขณะถ้าไปส่งน้ำมันไปลาวที่ด่านเวียงจันทร์จะเดินทางไปยังจังหวัดพระวิหารที่เป็นจุดที่เป็นที่ตั้งของ BM21 เนี่ยใช้เวลาถึง12 ชั่วโมงก็หมายความว่าต้นทุนค่าขนส่งมันต้องแพงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเมื่อการรบใกล้เข้ามาแล้วทางกองทัพถึงเวลาแล้วค่ะเพราะจริงๆอาจารย์พูดมาจำได้ว่าเกือบ4 เดือนแล้วแล้วชาวบ้านก็ voice มาชายแดนนะคะว่ามันต้องมีการปิดด่านตรงนี้ก็อยากให้ท่านเนี่ยอย่างน้อยทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยอุ่นใจว่าต่อให้ประเทศกัมพูชาจะได้น้ำมันจากประเทศสิงคโปร์ได้น้ำมันจากมาเลเซียเพื่อไปเต็ม BM21 แต่น้ำมันนั้นต้องไม่มาจากประเทศไทยน้ำมันของประเทศไทยต้องไม่ถูกนำไปใช้เพื่อเติม BM21 แล้วมาเข็นฆ่าทหารไทยลูกหลานไทยค่ะเป็นไปได้ไหมท่านผู้บริหารสีที่น้ำมันจะไม่ได้มาจากไทยไปหาเขามันคงยากใช่ไหมฮะเพราะมันคือแบบนี้มันก็ยังมีคนที่หาผลประโยชน์กับตรงนี้อยู่ถูกคราวนี้มันต้องใช้ความเด็ดขาดแต่ว่าเราไปเฝ้ามัน24 ชั่วโมงก็ลำบากแต่ว่าไอ้รถคันใหญ่ๆจริงๆแล้วมันล็อกจริงก็ล็อกได้ผมว่าไอ้การออกทางเรือเนี่ยน่ากลัวการออกทางบกเพราะทางเรือนี่ยากมากที่ผมรู้มามันออกแถวเกาะสีชังโอ้ขนาดท่านรังสียังรู้เลย
คนอื่นก็ต้องรู้บ้างด้วยใช่ไหม มันรู้อยู่แล้วแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าบางทีผลประโยชน์มันบังตา คืออย่างนี้คุณทิน ผลประโยชน์บางตาท่านมันตรง คืออยาก ๆสั้นๆได้ใจความมาก อยากเพิ่มนิดนึงจริงๆเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยโทษกลุ่มทุนเท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะว่าไม่ว่าจะประเทศไหนเนี่ย อืม เขาต้องการ maximize profit อยู่แล้ว เขาค้าขายอ่ะ ใช่ต้องการแสวงหากำไรสูงสุด อย่าง ถูก ตอนที่รัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นนะคะบอกว่าต่อไปเนี้ยเราจะไม่ให้ผู้ประกอบการญี่ปุ่นน่ะส่งของสินค้าเนี่ยไปยังเกาหลีเหนืออีกแล้ว ตั้งแต่ปี 2552 ถามว่าผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นขนาดเป็นคนญี่ปุ่นที่มีขึ้นชื่อเรื่องความรักชาติเขาก็ยังมีการลักลอบ ส่งสินค้าจากประเทศเขาไปยังประเทศเกาหลีเหนือ แต่รัฐบาลญี่ปุ่นเจ้าหน้าที่รัฐของเขาบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เพราะฉะนั้นจากนั้นเป็นต้นมามันก็ไม่มีอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ใช่ค่ะ จากภาครัฐ ใช่ค่ะ มันก็จะลดน้อยลงเยอะ มันก็จะไม่มีปัญหา แล้วเราประเทศไทย โอเค ก็จะเจ้าหน้าที่รัฐประเทศไทยนักการเมืองประเทศไทยก็จะได้ไม่มีตราบาปว่าส่งน้ำมันประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาเพื่อเติม BM21 มาเข็นฆ่าลูกหลานทหารไทยค่ะ แต่ฟังดูแล้วทั้งสองท่านพูดเนี่ยความน่าจะเป็นของการสู้รบในครั้งที่3เนี่ยมันเหมือนจะมีสูงใช่หรือไม่ อันนี้คือคำถามทิ้งไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วยคำถามนี้ปิดท้ายรายการนะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนบริเวณโอเมดโอเสเมดหรือเมด โอเสเมด โอเสเมดใช่ไหมฮะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับด่านผ่านแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับโดยในป่าชายแดนจุดนี้ช่วงเวลานี้สภาพอากาศในพื้นที่มันย่ำแย่มากนะครับเนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนนะระบบขนส่งกำลังบำรุงของฝั่งกัมพูชาก็มีปัญหาคุณผู้ชมแต่มันเกิดเหตุการณ์นี้ฮะคือเสบียงและน้ำดื่มเนี่ยส่งไปไม่ถึงแนวหน้าครับทหารกัมพูชาจึงตัดสินใจเดินมาบริเวณรั้วลวดหนามแนวชายแดนไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงมาขอน้ำครับ Bác nha. Đây nha. Đây chơi chiên. Chuyện ăn bạc đi. Chap chap. Tôi được có hai nát kia hết. Đi đâu bay. Đậm mưa đập đi bay. คุณผู้ชมครับก็ด้วยความที่มีมนุษยธรรมและมีน้ำใจนะเป็นพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้วคุณผู้ชมครับก็ได้โยนขวดน้ำดื่มข้ามรั้วลวดหนามไปให้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามหลักสากลนะฮะคุณผู้ชมแต่มันกลับตลปัดเรื่องนี้เนื่องจากว่าทหารกัมพูชาพอได้ไปเสร็จปุ๊บก็นำภาพเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียของฝั่งตัวเองแทนที่จะเป็นการขอบคุณน้ำใจของทหารไทยแต่พวกเขากลับเขียนแคปชั่นในเชิงกระแนะกระแหนและแซะคนไทยเนี่ยฮะคุณผู้ชมโดยใจความระบุว่าคนเชื้อสายสุรินทร์ลืนถิ่มกำเนิดเร็วมากพี่น้องเอ๋ยทั้งที่พูดภาษาเขมรชัดแท้ๆมันจี้ใจคนไทยเหมือนกันนะเราให้ด้วยน้ำใจแต่มันเอาเราไปแขวนไปโพสต์ไปทวงบุญคุณเรื่องเชื้อสายชาติพันธุ์อาจารย์พูดตรงๆอาจารย์ถ้ามองนี้มันทำไปเพื่ออะไรปั่นหรือว่าก็เป็นเนเจอร์เป็นธรรมชาติของที่ฮุนเซนพยายามสร้างให้คนประเทศนี้เป็นอยู่หรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยให้ความช่วยเหลือประเทศกัมพูชามาอย่างยาวนาน ถูกต้องครับนะคะเริ่มต้นเนี่ยเอาไม่ต้องยาวนานมากก็คือตอนที่เกิดสงครามกลางเมืองเขมร3ฝ่ายรบกันฮุนเซนเฮงสำรินต้องการอำนาจแล้วก็คนเขมรเป็นไงคะนี่หัวซุกหัวซุนเข้ามาพึ่งพิงใบบุญประเทศไทยประเทศไทยก็จัดที่พึ่งพิงตามหลักมนุษยธรรมให้คราวนี้พอตอนนี้อยู่มาก็บอกว่าหลงลืมไม่ใช่นั่นไม่ใช่แผ่นดินไทยบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วแต่เป็นแผ่นดินกัมพูชาแล้วยังมีการมาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เราอยู่มานานประเทศไทยไม่ทำอะไรแบบนี้ก็ครอบครองปรปักษ์ได้นี่จะใช้กฎหมายแพ่งในเรื่องอธิปไตยซึ่งก็ต้องเรียนชาวกัมพูชาหากได้ฟังอยู่ที่เทปรายการนี้นะคะว่าบอกไปเลยครับว่ากฎหมายแพ่งเนี่ยครอบครองปรปักษ์นี่มันอยู่ในกฎหมายแพ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องอธิปไตยแล้วต่อให้เป็นกฎหมายแพ่งถ้าคุณอยู่ในฐานะที่เป็นลูกหลานของพวกผู้ลี้ภัยยังไงคุณก็มีฐานะเป็นผู้ลี้ภัยการอยู่มาต่อให้เป็น100 ปีแผ่นดินตรงนั้นก็ยังเป็นแผ่นดินของประเทศไทยและการที่คุณมาบอกเนี่ยจะใช้วิธีการครอบครองปรปักษ์จริงๆฮุนเซนก็เคยพูดอันนี้แหละค่ะมันเป็นการส่งสัญญาณเป็นการถ้อยแถลงที่มันชัดเจนแล้วว่าพื้นแผ่นดินตรงนั้นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วมันคือแผ่นดินของประเทศไทยถ้าเกิดเป็นแผ่นดินเขาก็จะมาครอบครองปรปักษ์ทำไมใช่ไหมย้อนแย้งในคำพูดของตัวเองใช่ค่ะนะครับท่านรังสีครับ
ระบบส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาเขามีปัญหาจริงหรือเปล่า มันไม่ใช่มันมีปัญหามันไม่มี อ๋อคือมันไม่มี มันเลี้ยงอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ อ๋อแสดงว่าที่เขามาขอน้ำนี่มาขอจริง ๆ ไม่ได้ขอมาเพื่อสร้างคอนเทนต์เราไปปั่นใช่ไหมฮะ ไม่ใช่หรอก คือมันไม่มีกินจริงๆ เพราะว่าระบบส่งกำลังมันห่วยแตกอะของกัมพูชา มันไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นอะไอ้ทหารกัมพูชา มันก็ลบตามมีตามเกิดมันอะมีเท่านั้นแหละ แค่นั้นเลย ใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ว่ามันก็เนรคุณเหมือนเจ้านายมันอะ อืม มีแค่นั้น อือฮึ แล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นนี้มาตลอดอะนั่นพระนเรศวรท่านจะยกทัพไปตัดหัวพญาละแวกเพื่ออะไร อืม เพราะมันเนรคุณแบบนี้ แล้วผมถามท่านเพิ่มเติมในฐานะของการเป็นทหารนะครับ แบบเนี้ยพอมันเจอกันตรงชายแดนแล้วบางทีมันก็คือเพื่อมนุษยธรรมเขาอยากได้น้ำเอาน้ำดื่มไปขวดหนึ่งจริง ๆ มันมีขอบเขตของการปฏิบัติของทหารไหมครับว่า ไม่ คว จริงๆแล้ว ควรจะ แบบนี้ ควรจะออฟเฟอร์หรือไม่ คุณต้องยอมรับอย่างว่าไอ้ทหารที่มันอยู่แนวชายแดน จริง ๆ มันก็รู้จักกัน มันเจอทุกวันแหละแต่ว่าไอ้เรื่องนโยบายที่มันจะต้องฟาดฟันกันก็เรื่องฟาดฟัน นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถูกก็เหมือนเรากับพม่ามันก็รู้จักกัน อืม เรากับมาเลเซียก็รู้จักกัน อืม ก็อย่างผมไปชายแดนเมื่อก่อนผมไปเจอทหารพม่าเราก็คุยกับมัน แล้วเราก็บางทีเราก็แบ่งข้าวสารให้มันกิน เพราะมันไม่มีการส่งกำลังของทั้งฝั่งพม่าลาวเนี่ยไม่ใช่พม่าเขมรเนี่ย อืม มันแย่มาก มันเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์จริงๆนะคุณรู้ป่ะ อืมอืมอืม คือมันให้ปืนไปให้เครื่องแบบไปมึงมาหากินเอง มันถึงเกิดมีไม้ถงไม้เถื่อนฆ่ามนุษย์ไง โอเค เข้าใจประเด็นแล้ว เออ เข้าใจประเด็นอันนี้ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับคราวนี้แต่เขาก็ฝึกนะเขาแบบฝึกทหารของเขานะ ไม่หรอกมันไม่ฝึกอะไรหรอกคุณเชื่อผมเหมือนไอ้ทหารพวกเนี้ย เอ้า คุณรู้ว่าเขมรเนี่ยมันไม่มีโรงเรียนในร้อยไม่มีโรงเรียนในสิบถ้ามันแน่จริงมันจะส่งลูกไปเรียนเวสต์พอยต์มันบ้าอะไรอ่ะ ถูกก็เปล่า อันนั้นโอเค อันนี้ผม คุณ ก็ รู้ ไม่รู้ ป่ะ จะเถียงยังไง คุณรู้ป่ะทหารไทยในร้อยจปรไทยเนี่ย ฮะ ได้ที่หนึ่งอ่ะที่เขาสละสิทธิ์นะเขาไม่ไป อืม อย่างเพื่อนผมเนี่ยได้ที่หนึ่งเสกองทัพบกเนี่ยธรรมดามันต้องได้ไปเรียนเสเลเบิลเบิร์ดที่สหรัฐมันไม่ไป อืมอืมอืม เพราะมันบอกว่ากูเป็นทหารไทย กูได้ที่หนึ่งเสทหารไทยกูถือว่ากูสุดยอดแล้ว ไม่จำเป็นต้องไป ใช่แต่ไอ้คุณเซนมันต้องเอาไอ้คุณมาเน็ตไปเพราะอะไร เพราะประเทศมันไม่มีพื้นฐานการศึกษาด้านการทหารการที่มันไปเล่นการใหญ่คือ มันไปส่งไปเรียนเวสต์พอยต์แต่มันลืมนึกไปว่าอะไรคุณรู้ป่ะ อะไรฮะ ระบบอเมริกาเขาเป็นระบบแบบครอบจักรวาล แล้วพอรู้มันจบมาแล้วมันมาบริหารกองทัพเขมรคุณว่ามันเศร้าไหมไอ้คุณมันเน็ตมันเสียคนหนึ่งทุกวันเนี้ย โอ้โห มันเสียศูนย์น่ะคุณเข้าใจป่ะ โอ้โหโอ้โหพูดจะเห็นภาพเลย อย่างพ่อคุณเนี่ย ฮะ ส่งคุณไปเรียนการค้าที่ห้างแฮร์รอด อ่า แต่กลับมาให้คุณมาขายแผงลอย หน้าตลาดเนี่ยคุณว่าคุณเสียศูนย์ไหม ถ้าอธิบายมันอ๋อ ถูก แสดง ต้อง ว่าท่านพลเอกรังสินี่เปิดประเด็นใหม่กำลังจะบอกว่าคุณมาเน่นนี่คือเสียศูนย์เพราะพ่อตัวเองให้มาให้ไปเรียนถึงเวสต์พอยต์แต่กลับมาแล้วให้ไปคุมอะไรแบบ คุณไปคุณมาเน็ตเนี่ยคุณว่าคุณอายว่าคุณมีพ่อแบบเนี้ยเอาจริงๆครับผมว่ามันก็รู้ประวัติพ่อมันน่ะเอาเป็นคุณอายนะคุณดูได้เมียน้อยพ่อมันนะแม่มันฆ่าตามฆ่าไปกี่คนล่ะที่เป็นข่าว พ่อมันก็คือหนึ่งเจ้าชู้ อ่า สองตบัดสัตว์ โอเคไอ้เจ้าชู้หรือไม่รู้นะแต่บัตร สาม สัตว์ เนี่ย ใช่ ฆ่าตกรฆ่าคน โอเค ขมร ไอ้ฆาตกรเนี่ย 3 ล้าค ใช่ อาชญากร อ่า สี่แม่งเป็นเจ้าพ่ออาชญากรทางไซเบอร์ อันเนี้ยโอเคเห็นด้วย เอาแล้วคุณว่าคุณเป็นคุณมาเน็ตคุณอายไหมคุณมีพ่อแบบเนี้ยแล้วก็ส่งมาไปขอเงินออสตาว่าเอาขอมาแล้วออสตาว่าบอกมึงกูให้เงินมึงมามึงต้องมากู้ระเบิดมึงวางระเบิดเพิ่ม เอาคุณว่ามันอายก็เลยไอ้คุณมาเน็ตมันไปตบัดสัตว์ทั่วเลยมันมีการศึกษานะ มันมาเรียนโรงเรียนในร้อยจวร3 เดือนคุณรู้ป่ะแล้วมันถึงเอาทุนของเรียนในร้อยไปเวสต์พอยต์เพราะตอนนั้นพลเอกชวลิตท่านคิดว่าเอาว่าผูกกับลูกมันไว้ เพราะว่าเราไม่อยากให้มีการลบใช่ไหม เข้าใจ แต่สุดท้ายแล้วมันก็แสดงความเนรคุณออกมาเหมือนเดิม เอาอย่างนี้ไม่รู้แหละว่าการทหารเขาฝึกกันยังไงคุณผู้ชมครับ แต่นี่เขามีคลิปที่เป็นการฝึกซ้อมในคูน้ำคุณผู้ชมดูกันหน่อยฮะระบุแคปชั่นบอกว่าฝึกเพื่อชาติหลักสูตรสะเทินน้ำสะเทินบกดูกันหน่อยฮะ hút tắc lắp tắc trôi lắp tắc
แล้วไปกราวไปแล้วแบบคนมาไปฟาดมาแล้ว แล้วก็ทำไมจ้าจ้าบอกนอนรู้ที่ไหน มาแล้วพบกัน ไอ้นี่ฝึก เดี๋ยว แบบวั ก่อน ควายเราอะ คุณผู้ชม เอาอย่างนี้ ท่านรังสีตอนที่ผมบอกว่าเขาฝึกสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยในภาพในหัวของท่านคิดว่าไงฮะมันต้องเป็นภาพแบบไหน ก่อนที่เราจะเปิดภาพเมื่อสักครู่เนี้ยสะเทินน้ำสะเทินบกกับท่านรังสี ก็คือมันฝึกแบบเนี้ยก็เหมือนไอ้วัวควายเราเล่นน้ำอ่ะจมปักอยู่อ่ะเล่นในปลักอ่ะใช่ไหมคุณว่าเหมือนกันมาคุณเคยไปต่างจังหวัดมา ผม ที่เขาปล่อยควายแล้วมันลงไปเล่นในปลักอ่ะปลักควายอ่ะที่ควายมันขึ้นมาแล้วขี้โคลนเต็มตัวเลยอะมันฝึกอะไรเนี่ยผมไม่ ฝึ เข้าก ใจ ความอดทนหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะผมว่า มันมีทหารฝึกกันอย่างนี้ไหมฮะ ไม่ของเราเนี่ยมันฝึกอะมันไม่ได้ฝึกเฉพาะอันนี้ อันเนี้ยมันเป็นสถานีย่อย แต่ไอ้ความฝึกเขาเรียกว่าฝึกร่างกายฝึกจิตใจเนี่ย เออ มันมีผ่านเขาเรียกว่าสถานีทดสอบกำลังใจ เออ แต่มันไม่ได้ฝึกไปลบ อันนั้นเป็นการฝึกเบสิก อ๋อนี่ไม่ใช่ฝึกลบเพื่อเตรียมตะ บ้า ทะเราฝึกลบอะไร ฝึกแบบควายจมปักนี่คุณจะลบอะไรเรา คุณเป็นลบแล้วคุณต้องมาดำน้ำลบกับทหารไทยอ่ะคุณคิดดูแล้วมันมาเรียงเหมือนฝูงควายเลยคุณเห็นหรือเปล่าเอาคุณยิงปืนใหญ่ไปตายหาหมดเนี่ย มันฝึกอะไรอะเนี่ยมันคุณว่าคุณมองไกลๆมันเหมือนควายเล่นน้ำอ่ะเป็นแถวๆผมพูดได้ผิดหรือเปล่า ผมสงสารน่ะเห็นใจเขาเหมือนกันนะเดี๋ยวคนก็จะมาดราม่าลงทัวร์ลงผมไปเห็นใจเขาทำไม เอาคุณดูได้คุณมองไกลๆมันเหมือนควายเล่นน้ำว่าควายเล่นไอ้จมปลักเขาเรียกอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ฝึกวิธีอะไรใช่ไหมโอเค ผมก็ฝึกนักเรียนร้อยมา ผมเคยฝึกเนี่ยเป็นสถานีย่อยเขาก็เรียกว่าเป็นการทดสอบกำลังใจเป็นเบสิก โอ พื้ เคน ฐา ท่าน นเมื่อกี้นี้ฝึกลงน้ำนะสะเทินน้ำสะเทินบกนะ อันนี้ฮะผมยังไม่ถามทหารนะ ถามนักเศรษฐศาสตร์ดีกว่าเขาฝึกอะไรฮะเนี่ย ก็จริง ๆ แล้วก็ท่านรังสีก็ได้พูดความในใจไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็งงเหมือนกันมันหน่วยซีลเขาทำอย่างนี้กันหรือเปล่าไอ้ที่ภาพเมื่อกี้นี้ที่ท่านรังสีพูดนะคะ แต่ว่าก็เป็นไปได้ที่เมื่อกี้คุณทินบอกเขาฝึกความอดทน เป็นไปได้ หรือไม่เช่นไรแต่ว่าจะฝึกแบบนี้ประเทศไทยมันแปลกๆสำหรับประเทศไทยเพราะว่าจริง ๆ แค่ F16 ไอ้เนี่ยมัน อั ฝึ น ก เดี อะ ยว ไรคุณรู้ป่ะ ค่ะ แบบเนี้ย ได้ดีค่ะ อันนี้อะไรฮะ เอาไว้จัดโต๊ะจีน เอาจริงก็ว่าเวลาเขาจัดโต๊ะจีนมันต้องแบกเก้าอี้ไปวางถูกป่ะแต่ไม่คุณเซมอาจจะมีบริษัทจัดโต๊ะจีนในพนมเปญน่ะมันก็ฝึกไอ้พวกนี้ไว้ว่าให้มึงพลประจำเก้าอี้ใช่ไหม อย่างนี้ ชาวกัมพูชาที่มีเน็ตทุกท่านครับ รบกวนท่านช่วยหาคำตอบให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าอันนี้คือฝึกอะไร หรือไม่ได้ฝึกหรือเป็นการจัดโต๊ะจีนผมไม่เลือก ก็เนี่ยไหมฝึกไอ้ท่าควายจมปักอะกับไอ้ท่าแบกเก้าอี้โต๊ะจีน ผมเห็นภาพนี้ผมสงสัยไงว่าหรือเขากำลังย้ายว่ามันเป็นที่นั่งของบ้าน เนี่ยผมเป็นทหารไทยนะผมเป็นแบบนี้นะ ผมสงสารมันตรงไหนแล้วป่ะ ยังไงฮะ โอ้โหกูฆ่ามันได้สบายเนี่ยรบกันเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ดูถูกด้อยค่าเขาเกินไปใช่ไหมครับ ก็คุณบ้าป่ะมันฝึกทหารมันมาแบกเก้าอี้รบกับเราอ้าวก็ผมก็ผ่านการฝึกทหารมา เตรียมอาหาร2 ปีใน107 ปี แล้วยังมีฝึกอีกเยอะแยะผมไม่เคยเห็นกองทัพไทยให้ทหารแบกเก้าอี้พลาสติกเบาๆเนี่ยใช่ไหมแล้วเดินเป็นแถวมันเหมือนจัดโต๊ะจีนนะคุณว่าย้ายเก้าอี้ อันนี้อีกฝึกหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมนี่คือฝึกรีคอนเขมรรีคอนกับคล้ายๆกองทัพเรือเราที่เขาบอกฝึกนาวิกเทนของเราก็มีฝึก อันนี้คือเขาฝึกรีคอนนี่ ก็ลำวงในน้ำเหมือนเดิม นี่ การฝึกรีคอนเนี่ยเขามีภาคเขาเรียกว่ามันมีซิลกับรีคอนเขามีการกำหนดว่าซิลเนี่ยต้องอยู่ในน้ำเท่าไหร่รีคอนต้องอยู่ไม่ห่างจากฝั่งกี่เมตรเขามีระบบของเขา โอเคอ่ะไม่เป็นไรฮะ มันก็ฝึกแบบคุณเซนเนี่ย ไม่เป็นไรนี่คือมุมมองของท่านพลเอกรังสีนะครับแต่จริงๆผมอยากจะฟังจากทางด้านของชาวกัมพูชาที่มีเน็ตกันหน่อยนะฮะท่านทั้งหลายนะครับท่านช่วยบอกหน่อยฮะว่าที่ฝึกไอ้เก้าอี้เมื่อเนี่ยผมสงสัยไอ้เก้าอี้นี่มันคือฝึกอะไรอยากรู้เหลือเกินนะฮะหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมให้เขาเรียกว่านะ
ให้ความรู้กับเรานิดนึงก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะเราอยากรู้เหมือนกันว่าฝึกอะไรเพราะมีคุณผู้ชมถามมาเวลาเขาโพสต์นี่เขาไปเห็นไงทีมงานผมก็เลยเอามาถามว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยมันฝึกอะไรวะอยากรู้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นการทำตลกหรือด้อยค่าเพียงแต่เราอยากรู้จริงๆฮะท่านอาจจะมีเหตุผลที่ดี เราก็จะได้รับฟังเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีฝึกแบบนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอ้าวจากเรื่องของกัมพูชาผมขอไปอีกเรื่องหนึ่งสั้นๆนิดเดียวนะฮะเรื่องของแอร์สาวของคนไทยนะครับกรณีแอร์โฮสเตสนะโฮสเตสสายการบินไทยนะครับถูกจับกลุ่มที่ประเทศออสเตรเลียนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีพบกรณีชาวต่างชาติชาวฝรั่งเศสวัย31 ปีขนที่เขาบอกเป็นยาเสียสาวนะครับเดินทางจากไทยไปออสเตรเลียเช่นเดียวกันนะฮะ2 เคสนี้คือเดินทางออกจากไทยไปออสเตรเลียนะครับล่าสุดนะฮะท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลท่านได้สั่งการด่วนจากประเทศฝรั่งเศสนะครับให้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดทั้งหมดรวมไปถึงการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย AOT เนี่ยมาประชุมในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่จะถึงนี้วันศุกร์ที่3 กรกฎาคมนะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมด้วยบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่พอใจเป็นอย่างมากหลังจากเกิดเหตุการณ์2 เหตุการณ์ซ้อนๆกันเนื่องจากว่ามันกระทบภาพลักษณ์ของประเทศและต้องการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินและตั้งเป้าเข้าเป็นสมาชิกขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา OECD ภายในปี 2571 แต่เหตุการณ์นี้มันทำให้ประเทศของเราเสียหายในมุมของเศรษฐกิจเสียหายขนาดไหนนะครับและแน่นอนยาเสพติดเราเป็นทางผ่านอย่างเดียวใช่หรือไม่หรือว่าเราผลิตหรืออะไรยังไงประเทศเพื่อนบ้านผลิตจากที่นั่นผ่านเราแล้วไปหรืออะไรยังไงหรือมันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากไปกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์ชิตวันมีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาวิเคราะห์กันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ My Basin จาก Greater Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์นะฮะจากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและ CoQ10 กลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือก My Basin จาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณ My Basin ที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับมอบให้แขกรับเชิญของเรานะ My Basin นะครับไปรับประทานได้เลยนะครับของดีนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับให้ท่านละ1 แพ็คครับนี่คือจากอุ้ยอันโอสถนะครับแต่ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถขอบคุณอุ้ยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับข้อมูลของแอร์โฮสเตสคนนี้นะอายุ 26 ปีมันก็มีข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะแต่ที่แน่ๆเขาต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของออสเตรเลียซึ่งเข้าใจว่าเดือนกันยายนนะฮะจะเป็นนัดแรกที่ศาลจะให้เข้ามาเริ่มคดีนี้หรืออะไรสักอย่างนะฮะแต่เป็นกันยายนนั่นหมายความว่าตอนนี้กรกฎาคมสิงหากันยาประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนกว่าจะต้องถูกจองจำอยู่ในเรือนจำนะที่ออสเตรเลียระหว่างการรอขึ้นศาลนะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนตอนนี้มีการตั้งทนายความเพราะเขา request ทนายความก็มีการตั้งทนายความให้และคงจะต้องมีการประสานกันระหว่างออสเตรเลียและกับไทยเพื่อหาข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะไปสำทับไปสู้คดีแต่ตอนนี้โลกออนไลน์มันมีการแชร์ข้อมูลเยอะมากเลยอาจารย์ชิตวันท่านบุญเรืองศรีข้อมูลเยอะซะจนเฮ้ยตกลงมันอันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนเท็จบางข่าวบางโพสต์ก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำเป็นครั้งที่15แล้วอะไรประมาณนี้บ้างข้อมูลก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่เคยไปนี่คือไปครั้งแรกไม่เคยทำไม่เคยรับบ้างข้อมูลก็บอกว่าบางข้อมูลก็บอกว่าเฮ้ยเขาจะไม่รู้ได้ไงว่าในนั้นไม่มีของเอาแหละเดี๋ยวเรารอแต่ที่สำคัญไอ้ต้นตอยาเสพติดมาจากไหนอันเนี้ยเดี๋ยวให้อาจารย์ชิตวันวิเคราะห์แต่ขอขอบคุณนะครับไปตรงนี้ก่อนใช่ไหมผู้สนับสนุนอันนี้ก่อนอยู่ไหนผงปรุงรสนะฮะสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งนะครับNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษครับ1 แถม 1นะฮะโปรโมชั่นพิเศษและโปรอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok นะเข้าไปได้เลยนะครับโกเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไปดูครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับขอบคุณมากๆครับรถหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมอบรถหนึ่งให้กับทั้ง2ท่านนะนี่คือแพ็กเกจใหม่ที่เรามีมานะครับอาจารย์ชิตวัน
ท่านพลเอกรังสีครับรถหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คือรถหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ สวยงามครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบรนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบรนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้เราได้รางวัลนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟบัดดี้ดีนนะครับขอบคุณมากครับบัดดี้ดีนที่อยู่เคียงข้างผมไม่เถียงครับมอบให้ท่านละ1 ซองนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมีอีกไหมมีแค่นี้เนาะทีมงานหมดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ชิตตะวันลงพื้นที่ไปไม่ใช่เหรอล่าสุดเฮ้ยเอาของไปมอบให้ด้วยนะมีภาพไหมเอามาดูนิดนึงอาจารย์อธิบายนิดนึงนะครับว่าอาจารย์ไปที่ไหนยังไงครับ ขอ นี่อาจารย์ชิตตะวันเหรอฮะ ใช่แล้ว ทำไมหน้าดูเด็กจังเลยครับ เหมือนน้องสาวใช่ไหม น้องสาวเลยคนละคนเลยน้องสาวเลยฮะ ขอไม่บอกว่าเป็นที่ไหน ไม่ต้องพูด นะคะ ว่าที่ไหน แต่ ได้ค ว่า รับ แต่ว่าใกล้ชิดมากกับฝั่งเขมร ครับ นะคะแต่คราวนี้ก็เอาไปทุกอย่างอะค่ะที่ทางรายการถกไม่เถียงได้มอบให้นะเพราะว่าไปเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วย ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเพราะว่าน้องๆเขาจริงๆที่เขาบอกว่าเคยถามเขาว่าถ้าอาจารย์มาเยี่ยมอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมแต่น้องๆทหารหน้าแนวจะน่ารักมากบอกว่าไม่เป็นไรครับอาจารย์คือเขาเกรงใจ ครับ แต่ก็เลยรู้ว่าค่ะว่าจริง ๆ แล้วเขาขาดแคลนทางน้ำแล้วก็คือกองกำลังหมายถึงกองทัพก็ส่งเสบียงให้อันนี้ไม่ได้มีปัญหานะแต่หมายถึงว่าเนื่องจากบางทีอยู่ไกลใช่ไหมคะแล้วบางทีมันต้องใช้เป็นน้ำเป็นขวดก็เลยเอาน้ำเป็นขวดให้แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยราคารถหนึ่ง ได้เอาไปให้น้องทหาร ขอบคุณ อันนี้ มาก อันนี้ทหารพรานค่ะ แต่จริงๆพวกนี้ได้หมดเลย ใช่ ใช้หมดเลย ให้หมดทุกอย่างเพราะว่าถ้าเวลาที่รู้สึกไม่ค่อยสบายก็ดม ครับครับอาจารย์ขายต่อเท่าไหร่ฮะเนี่ย ล้อเล่น แย่เล่นนะคุณผู้ชมแย่เล่นนะครับท่านรังสีผมขออนุญาตประเด็นนี้ ไปที่ท่านอาจารย์ชิตตะวันนะฮะท่านรังสีเกี่ยวกับเรื่องของสาวแอร์ของการบินไทย ค่ะ คราวเนี้ยผมอยากรู้ต้นตอของยาเสพติดแน่นอนเขาบอกมาจากสามเหลี่ยมทองคำใช่ไหมครับไทยเป็นแค่ทางผ่านใช่ไหมครับหรือว่าไทยเป็นแหล่งผลิต เพราะเราถูกกัมพูชาเนี่ยโจมตีบอกว่านี่ไงไทยเป็นศูนย์กลางยาเสพติด ค่ะต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าทั้งประเทศออสเตรเลีย ทั้งสหรัฐอเมริกา ทั้งสหรัฐประชาชนจีนเนี่ยแล้วก็ประเทศมหาอำนาจประเทศพนาแล้วเนี่ยจับตาประเทศกัมพูชา แล้วก็ประเทศไทย ทั้งในเรื่องออนไลน์สแกมเมอร์ทั้งในเรื่องความเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์แล้วก็เรื่องยาเสพติดนี่แหละค่ะแต่ว่าอันดับหนึ่งเลยคือประเทศกัมพูชา แต่ประเทศไทยก็ไล่ๆมานะก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดประเทศกัมพูชานะคะคราวนี้ที่มันเป็นข่าวเลยของประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็คือเอาของกัมพูชาก่อนเนาะของประเทศกัมพูชาเนี่ยก็คือในปี 2566 สมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้มีการอภิปรายในรัฐสภาว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยไม่ควรที่จะมีการให้วีซ่ากับฮุนโตคือใครเมื่อกี้ที่ท่านรังสีพูดแล้วก็คือเป็นหลานของฮุนเซนนั่นเองแล้วก็เป็นเหมือนดีเรคเตอร์กรรมการผู้จัดการของบริษัทฮุยวันกรุ๊ปนะคะคราวนี้ทำไมถึงไม่ควรจะให้วีซ่าเพราะคือไม่ใช่แค่ฮุนโตอย่างเดียวแล้วก็คนอื่นๆนักการเมืองระดับสูงที่เกี่ยวข้องแต่เขาก็ไม่ได้พูดว่าใครนะคราวนี้เพราะอะไรเพราะว่าในปี 2546 เนี่ยทางการของประเทศออสเตรเลียก็คือตำรวจเนี่ยเคยมีปฏิบัติการที่เรียกว่าอิลิปังโกหมายความว่าไงก็คือพยายามที่จะบุกจับฮุนโตที่เกี่ยวข้องในข้อหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้ายาเสพติดไปยังประเทศออสเตรเลียผ่านไม้สุ่งหมายถึงว่าสอดเอาไว้ในไม้สุ่งทิมเบอร์ค่ะคราวนี้มันก็เลยเป็นประเด็นแล้วก็เกี่ยวข้องกับภรรยาของฮุนโตด้วยก็คือแจ็คกี้พายแล้วคราวนี้ในทางการของออสเตรเลียเขาบอกว่าฮุนโตแล้วก็ภรรยาเนี่ยมีการไปซื้อทรัพย์สินในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นหลายล้านดอลลาร์สหรัฐโดยไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแหล่งเงินที่มันมาจากไหนเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าคือพูดง่ายๆเขาสงสัยแต่มันยังไม่สามารถสาวไปถึงตัวของฮุนโตที่เป็นหลานของฮุนเซนแล้วก็คนอื่นที่เขาพูดถึงได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้มันก็เป็นสิ่งที่ชี้อย่างหนึ่งว่าทางการออสเตรเลียเขาจับตาประเทศกัมพูชามาอย่างยาวนานนอกเหนือจากเรื่องออนไลน์สแกมเมอร์แต่คราวนี้ประเด็นก็คือของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันมันก็มีการจับตามาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็พอมันมีการจับตาเนี่ยเขาจริงๆเขาก็มีการตรวจสอบอย่างค่อนข้างเข้มงวด
มันก็เลยนำมาสู่ไอ้นี่ค่ะข่าวการจับคนพบว่าแอร์โฮสเตสของสายการบินไทยมีการนำเข้าเฮโรอีนไปยังประเทศออสเตรเลียค่ะ แต่ที่ผ่านมามันมีข้อมูลด้วยนะคะอันนี้ต้องรอการยืนยันว่าจริง ๆ ไม่ใช่คนแรกนะที่โดนการลักลอบยาเสพติดเข้าไปออสเตรเลียนี้ก่อนหน้านี้มีอีกหลายคนนะแต่มันไม่ได้เป็นข่าวน่ากลัวแล้วครับอ่ะก็ต้องว่ากันไปในกรณีนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆท่านรังสีครับสุดท้ายสุดเลยรอบ 3 จะเกิดขึ้นไหมครับปะทะกันระหว่างเรากับกัมพูชา จากสถานการณ์ทั้งหมดที่มันพัฒนามาถึงตอนนี้เนี่ยผมเชื่อโอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิด เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราต้องพร้อม โอเคโอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิด อาจารย์คิดตรงกันไหมครับ โอกาสเกิด 60 ไม่เกิด 40 โอเค ก็เช่นเดียวกับท่านพลเอกรังสีเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องตัดทุกทางที่จะเป็นการเกื้อหนุนให้กัมพูชามีศักยภาพในการที่จะมารบกับทหารไทยค่ะ โอเคครับ60-40สำหรับอาจารย์ ค่ะ 60-40นะครับคล้ายๆโครงการไทยช่วยไทยไงก็ไม่รู้นะครับ โฆษณาให้ ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชานะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือตัวไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ